สวัสดีค่ะคุณครูทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับทีมงานนิทรรศการสื่อการสอนใหม่กิจกรรมดีๆออนไลน์เวิร์กช็อปอะคาเดมีกิจกรรมที่ไม่ว่าคุณครูจะอยู่แห่งหนใดนะคะเพียงแค่มีมือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็สามารถที่จะเรียนรู้แนวการเรียนการสอนไปพร้อมๆกับเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เสาร์ที่23พฤษภาคมเราอยู่กันที่หอสมุดคุรุสภาค่ะและวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิดร.นรพลดีช่วยอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีซึ่งวันนี้ท่านจะมาในหัวข้อการสอนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ให้สนุกโดยการใช้โค้ดแบบง่ายอย่าลืมนะคะท้ายรายการเรามีกิจกรรมให้คุณครูได้ร่วมตอบคำถามและร่วมคอมเมนต์เข้ามาเพื่อชิงของรางวัลของที่ระลึกจากทีมงานนิทรรศการสื่อการสอนใหม่ด้วยนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะทางทีมงานนิทรรศการสื่อการสอนใหม่ต้องขอบพระคุณสำนักเลขาธิการคุรุสภาที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของสถานที่ในการจัดกิจกรรมออนไลน์เวิร์กช็อปอะคาเดมีในครั้งนี้ด้วยเอาละค่ะท่านวิทยากรก็พร้อมแล้วนะคะที่จะมามอบความรู้ให้กับคุณครูขอเรียนเชิญดร.นรพลดีช่วยได้เลยค่ะในยุคปัจจุบันโลกการเรียนการสอนกำลังจะเปลี่ยนไปมาอัปเดตเทคโนโลยีสื่อการเรียนการสอนใหม่ๆจากบริษัท Hanshin International Group หนึ่งในผู้ผลิตสื่อการเรียนการสอนระบบ Interactive ชั้นนำระดับโลกจากฮ่องกงและหลังจบออนไลน์เวิร์กช็อปขอเชิญรับชมวิดีโอจากบริษัทนิซายผู้ให้บริการด้านสื่อการเรียนการสอนทางไกลหลักสูตรส่งตรงจากประเทศอังกฤษค่ะครับสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับก็วันนี้ก็ขอต้อนรับนะครับทั้งคุณครูแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมกันนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับว่าวิธีการสอนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับให้สนุกง่ายๆนะครับโดยนะครับใช้การเขียนโค้ดนะครับวันนี้เราจะลองเขียนเกมกันแบบง่ายๆนะครับอาจารย์ถ้ามีอะไรนะครับสามารถแชทกันมาได้เลยนะครับแล้วก็ทาง Facebook นะครับถ้าอาจารย์ได้ยินเสียงชัดไม่ชัดนะครับหรือว่าสัญญาณขัดข้องนะครับอาจารย์สามารถแชร์ได้เลยนะครับแล้ววันนี้ระหว่างเราทำกิจกรรมไปนะครับเราจะมีการแจกของรางวัลด้วยนะครับก็เลยอยากให้อาจารย์ลองติดตามดูนะครับระหว่างนี้เรากำลังรอคนเข้ามานะครับถ้าอาจารย์มีเวลานะครับลองเข้าไปที่เว็บนะครับ Scratch ก่อนนะครับเพราะวันนี้เราจะลองเขียนเกมง่ายๆกันนะครับด้วยโปรแกรม Scratch นะครับอาจารย์ลองที่หน้าจอนะครับอาจารย์จะเห็นว่ามีลิงก์ให้อยู่นะครับลองเข้าไปที่scratch นะครับ .mit.edu นะครับหรือว่าท่านใดมี scratch อยู่แล้วนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับลิงก์อยู่ด้านบนนะครับอาจารย์ครับมีอะไรก็ทักทายนะครับพูดคุยกันได้นะครับแลกเปลี่ยนคอมเมนต์กันได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับว่ามีแชทอะไรอยู่หรือเปล่านะครับลองพูดคุยกันนะครับบางท่านบอกเสียงเบาไปนะครับรบกวนนะครับเดี๋ยวลองให้ทางเจ้าหน้าที่ช่วยดูนะครับสวัสดีนะครับอาจารย์ทุกท่านนะชัดเจนดีสวัสดีครับสวัสดีนะครับวันนี้เดี๋ยวมีเกมให้เล่นกันนะครับสนุกนะครับลองเขียนเกมนะครับก็ยินดีนะครับบางหลายท่านบอกว่าเฮ้ยดูน่าสนุกดีนะครับมีการเขียนเกมด้วยนะครับเดี๋ยวลองมาดูเราจะลิงก์การเขียนเกมเนี่ยยังไงให้กับเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับก็สนุกสนานกันนะครับหวังว่าช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันนะครับประมาณช่วงนี้นะครับก่อนถึงเที่ยงนะครับก็จะได้มีอะไรสนุกนะครับร่วมกันนะครับเสียงชัดเจนโอเคนะครับมาเห็นคอมเมนต์แล้วนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับโอเคนะครับโอ้เยี่ยมเลยครับนะครับก็มีนะครับคนรู้จักเข้ามาด้วยนะครับก็ยินดีนะครับทุกท่านนะครับโอเคนะครับเปิดโปรแกรมได้นะครับเสียงชัดเจนนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับโอเคก็เดี๋ยวขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับจะได้ทำความรู้จักกันนิดนึงนะครับหรือถ้าอาจารย์หรือคุณครูท่านไหนนะครับหรือเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับหรือว่าน้องๆที่เข้ามาดูเนี่ยก็ช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะครับว่าเป็นคุณครูนะครับสอนอยู่หรือว่าเป็นผู้ปกครองหรือว่าเป็นน้องๆนะครับเข้ามาดูยินดีเลยครับผมก็
นิดนึงนะครับเพื่อได้รู้จักกันนะครับปกติผมก็สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับก็สอนหลักๆนะครับก็สอนเกี่ยวกับทางด้านการพัฒนาเกมนะครับก็เราก็จะมีนักศึกษาที่จบไปเนี่ยไปอยู่ในบริษัทเกมนะครับแล้วก็มีการเรียนสอนเกี่ยวกับโคดดิ้งพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมทำอยู่ปัจจุบันแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยหลักนะครับที่จะมาแชร์กันวันนี้ก็คือเกี่ยวกับโรงเรียนเกมDoubleDนะครับโอ้มีอาจารย์ทุกท่านครับเทคนิคหาดใหญ่โอ้ยินดีครับอาจารย์โอ้นะครับสวัสดีครับเปิดได้นะครับเป็นคุณครูยินดีนะครับก็จริงๆแล้วผมก็จริงก็สอนมาสักพักแล้วครับหลายปีแล้วแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็เอาจริงก็คือสอนนักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับแต่ว่าจุดเริ่มต้นที่น่าจะเป็นท็อปิกที่เราจะแชร์กันวันนี้ก็คือผมมีโอกาสได้ทำโรงเรียนสอนโค้ดสำหรับเด็กนะครับก็คือชื่อว่าโรงเรียนเกมDoubleDนะครับโรงเรียนเกมDoubleDเนี่ยเราก็ทำมาประมาณ2ปีแล้วนะครับแล้วเราก็ได้รับการฟีดแบ็กแล้วก็レスปอนส์ที่ดีจากผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะครับหลักๆเนี่ยก็คือเราสอนเด็กๆเนี่ยเขียนโค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ให้ดูทีหลังนะครับว่าเราใช้วิธีอะไรแล้วก็ผลตอบรับเป็นอะไรนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากแชร์ก็คือว่านักเรียนที่เรียนกับเราณวันแรกเลยครับตั้งแต่เราเปิดโรงเรียนเนี่ยถึง2ปีแล้วเนี่ยก็ยังมีอยู่เยอะนะครับคือสิ่งที่อยากให้เห็นก็คือว่าคือเราสามารถทำให้เด็กเนี่ยชอบการเขียนโค้ดได้นะครับก็คือเขาสามารถเรียนกับเราได้2ปีต่อเนื่องกันนะครับก็คือปกติแล้วผมก็จะสอนเสาร์อาทิตย์ครับก็น่าจะเป็นเรื่องหลักๆที่จะได้มาแชร์กันว่าผมใช้วิธีอะไรแล้วอะไรที่มันซักเซสหรือมันเฟลเนี่ยก็จะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับก็พอดีโชคดีนะครับทางสสวทเนี่ยก็ให้เกียรตินะครับว่าผมไปเป็นคณะบรรณาธิการนะครับทำหนังสือเรียนวิธีการคำนวณนะครับสำหรับชั้นป.3 แล้วก็ป.6 นะครับก็เลยมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความรู้กับคณะบรรณาธิการนะครับแล้วก็ได้แชร์ความรู้กันแล้วก็ได้เอาความรู้เนี่ยมาปรับปรุงสิ่งที่ผมสอนด้วยแล้วก็บางส่วนก็ใส่เข้าไปในหนังสือด้วยนะครับก็คิดว่าบางท่านอาจจะได้เห็นหนังสือเรานะครับก็คือป.3 กับป.6 นะครับก็จะมีบางส่วนที่ผมช่วยอยู่นะครับครับทีนี้โอเคนะครับมาจากสระแก้วนะครับเดี๋ยวผมขอดูแชทนิดนึงนะครับนักศึกษาก็มีนะครับมจท.ยินดีครับโอเคบางท่านสอนวิธีการคำนวณอยู่พอดีเลยนะครับสอนแล้วเป็นไงบ้างครับมีฟีดแบ็กยังไงนักเรียนชอบไม่ชอบอะไรก็บอกกันได้นะครับจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าโคดดิ้งนะครับก็ไม่ได้ลิมิตเฉพาะวิชาที่เป็นเทคโนโลยีไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องลิมิตเฉพาะคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับหรือวิศวกรรมจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเอาโคดดิ้งเนี่ยไปประยุกต์กับวิชาได้หมดเลยทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับวิชาให้เราคิดไม่ถึงเนี่ยได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูต่อไปว่าเราสามารถโยงไปไงได้บ้างนะครับในเวลาที่เรามีนะครับโอเคสอนสถิติเยี่ยมเลยครับนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไปเรื่อยๆนะครับมีอะไรก็เดี๋ยวเราแชร์คุยกันเนาะนะครับทีนี้โอเคครับถัดไปนะครับวันนี้ก็เป็นท็อปิกที่เราจะมาคุยกันคร่าวๆนะครับเราจะมาคุยว่ารูปแบบการสอนเรานะครับคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์เนี่ยปกติเราใช้อะไรอยู่นะครับแล้วก็เราน่าจะเสริมอะไรเพิ่มได้อีกนะครับแล้วก็ถ้าเรามาพูดถึงว่าทักษะที่นักคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ที่ดีควรจะมีเนี่ยควรจะมีอะไรบ้างแล้วก็ถ้าบังเอิญเราต้องมาจัดการเรียนการสอนทางด้านเขียนโค้ดสำหรับเด็กๆเนี่ยเราจะทำยังไงดีแล้วผมจะโยงให้เห็นว่าเกมการเรียนรู้เนี่ยมันช่วยทำให้คลาสรูมเราเนี่ยสนุกได้ยังไงนะครับแล้วก็ที่อยากจะลองวันนี้คืออยากจะทำ hands on ก็คือว่าอยากให้ทุกท่านนะครับมาลองเขียนเกมด้วยกันนะครับคือเกมที่สามารถทำได้ง่ายๆนะครับใช้เวลาประมาณ15นาทีก็เสร็จแล้วนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยผมจะมารีวิวว่าเครื่องมือที่ใช้ในการเรียนการสอนทางด้านเกมเนี่ยแล้วก็ลิงก์ไปที่โคดดิ้งเนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยมีอะไรบ้างมีข้อดีข้อเสียแล้วก็อาจจะเป็นข้อแนะนำนะครับหรือเป็นความคิดเห็นของผมนะครับเพื่อที่ได้อาจารย์จะได้หรือคุณครูหรือผู้ปกครองนะครับจะได้ไปใช้ต่อไปนะครับโอเคนะครับอาจารย์หลายท่านเข้ามาแล้วครับจากวิทยาสมุทรปราการสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มก่อนนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามีกิจกรรมให้ทำกันนะครับโอเคทีนี้ผมอยากจะชวนอาจารย์ทุกท่านนะครับลองคิดนิดนึงครับสมมุติว่านะครับเราคิดถึงวิชานี้ครับ
คิดถึงตรีโกณมิติอาจารย์คิดว่าเอาไม่เอาอาจารย์เลขแล้วกันอาจารย์เลขนี่คนคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับเอาอาจารย์ที่ไม่ใช่เลขแล้วกันนะครับคิดว่าอาจารย์คิดถึงอะไรครับอาจารย์ลองคิดดูครับอาจารย์ลองคิดถึงอะไรเวลาคิดถึงตรีโกณมิติหรือว่าสิ่งที่เราหลงเหลืออยู่ในความทรงจำเราเนี่ยเวลาเราคิดถึงตรีโกณมิติเนี่ยนี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วใช่ไหมครับบางท่านก็ไม่ได้ยุ่งกับมันเลยเนี่ยเราเหลือความทรงจำอะไรกับมันบ้างครับตรีโกณมิติอาจารย์ลองแชทมาได้นะครับว่าอาจารย์คิดว่าอะไรหรืออาจารย์ลองเข้า YouTube ครับแล้วอาจารย์เซิร์ชคำว่าตรีโกณมิติเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอมันคืออะไรถ้าผมให้อาจารย์วาดรูปตรีโกณมิติเนี่ยอาจารย์จะวาดอะไรมันออกมาครับอาจารย์มาแล้วครับสามเหลี่ยมโอเคครับขอบคุณครับไซน์คอสแทนก็มาครับตรีโกณมิติเราคิดถึงอะไรครับโอเคสามเหลี่ยมครับไซน์คอสแทนนะครับอาจารย์คิดถึงอะไรครับตรีโกณมิติหรือเข้า YouTube แล้วอาจารย์คิดว่าอาจารย์จะเจออะไรจาก YouTube นะครับอัตราส่วนด้านของสามเหลี่ยมโอเคมาแล้วครับนะครับไซน์คอสแทนก็มาครับสนุกไหมอาจารย์ตรีโกณมิติสนุกไหมหาแรงลับโอเคเดี๋ยวผมจะมีว่าถ้าผมจะคิดถึงอะไรมันคิดถึงวงกลมถูกต้องครับเราคิดถึงสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับวงกลมอาจารย์คุ้นเคยคำว่าชิดฉากข้ามฉากไหมครับยังจำกันได้อยู่ไหมมุมโอเคข้ามชิดข้ามฉากชิดฉากเสมือนประหนึ่งว่าเรากำลังเรียนนี่อาจารย์เคยเรียนไหมวิชาอะไรนะกระบี่กระบองใช่ไหมครับ9 ชิด 9 ชิดเนี่ยยากใช่ไหมครับการวัดมุมโอเควงกลม1 หน่วยถูกต้องครับโอเคขอบคุณมากครับอาจารย์ครับโอเคทีนี้อันนี้คือสิ่งที่เราคิดถึงตรีโกณมิติกันเนาะนะครับผมก็ไปทำกันบ้านมาผมก็ไปเซิร์ชมาใน YouTube นะครับเวลาถ้าคิดถึงนักเรียนเราเด็กๆเรานะครับเวลาเขาเซิร์ช YouTube เนี่ยเขาเจออะไรในตรีโกณมิตินะครับสิ่งที่เจอคือนี้ใช่ไหมครับเราก็เจอข้ามฉากมาสูตรใหม่มีตั้งแทงนอนแทงตั้งนอนอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์เราก็เจอพวกนี้มันนะครับแล้วเราเจออะไรกันอีกอันนี้ผมก็ยืมของต้องขออนุญาตเจ้าของ YouTube นะครับผมก็ยืมมา reference นะครับโอเคเราก็ไปเจอวงกลม1 หน่วยเราก็อะไรนะ sin เท่ากับ y x เท่ากับ cos นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเจอกันเนาะนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรสำเร็จเลยเวลาเราเข้าติวเตอร์เนี่ยหรือว่าคุณครูเนี่ยก็จะให้เราท่องใช่ไหมครับว่าsin 30 องศาเท่ากับอะไรเราก็จะมีสูตรเยอะแยะหมดเลยในการที่ทำให้นักเรียนเนี่ยจำได้ว่า sin cos tan เนี่ยมันคืออะไรแต่ทีนี้ผมจะถามอีกรอบนึงครับเราคิดว่า sin cos tan เนี่ยใช้อะไรกับชีวิตประจำวันเราได้บ้างครับอาจารย์ลองขออีกสักคำถามครับอาจารย์คิดว่า sin cos tan เนี่ยใช้อะไรกับชีวิตประจำวันเราได้นะครับเดี๋ยวผมมีของให้ครับคำถามนี้เดี๋ยวผมโชว์ของก่อนใครตอบถูกใจที่สุดรับไปเลยครับนี่ครับผมโชว์ของก่อนนะครับนี้เป็นกระเป๋าผ้านะครับนี่สวยสดนะครับเหมาะกับช่วงนี้มากเลยนะครับเราไปช้อปปิ้งใช่ไหมเราต้องการกระเป๋าผ้าเนาะอาจารย์ครับทีนี้ผมขอคำถามอีกอย่างนะครับsin cos tan เรานะครับพีทาโกรัสเราเนี่ยมีประโยชน์อะไรกับชีวิตเราบ้างนะครับเราบางคนใช้มาเนี่ย20 ปีแล้วตั้งแต่เราเรียนมาเนี่ยเราคิดว่าโมเมนต์ไหนมั่งครับเราใช้ sin cos tan แล้วมันแบบไม่เอาไปสอนนักเรียนนะเอาแบบว่าใช้ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอันนี้นะครับเดี๋ยวใครถูกใจเดี๋ยวให้ทีมงานเราคัดเลือกแล้วส่งไปให้อาจารย์นะครับเดี๋ยวจะติดต่อไปให้นะครับโอเคครับโอเคมาแล้วครับอาจารย์มาแล้วครับวัดขนาดของความสูงหาระยะทางเยี่ยมมากอาจารย์มาแล้วโอเคเดี๋ยวผมดูดาวอาจารย์น่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์กับความสูงของเสาไฟฟ้านี่อาจารย์ไม่แน่ใจว่าอาจจะไม่ใช่อาจารย์เนาะอาจจะเป็นอาจารย์ได้ทำงานการไฟฟ้าเนาะใช่ไหมครับอันนี้อาจารย์ทราบว่าตามฮวงจุ้ยอันนี้แอดวานซ์เลยครับอันนี้สุดยอดเขาจะได้สามเหลี่ยมผมชอบฮวงจุ้ยเมื่อกี้นะผมว่ามันดูแอดวานซ์มากเลย
หาทางลัดในการขับรถโดยใช้ Google Map รังวัดความสูงของตึกฮวงจุ้ยนี่ผมชอบนะผมชอบฮวงจุ้ยนะครับเดี๋ยวผมแจกฮวงจุ้ยแล้วกันครับเมื่อกี้ฮวงจุ้ยจบครับโอเคฮวงจุ้ยนี่ผมถูกใจมากโอเคนะครับโอเคเยี่ยมเลยทีนี้เอาผมแล้วกันนะผมของแชร์ประสบการณ์ผมมากนะครับจริงๆแล้วผมเนี่ยตอนสมัยเรียนเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่าตอนไหนนะครับมัธยมมั้งใช่ไหมครับเอาตรงๆเลยผมก็เจอสูตรนี้มาเลยอาจารย์ก็สอนให้ท่องเอาตรงๆเลยถามตอนเนี้ยว่าเรียนไปทำอะไรเนี่ยผมตอบไม่ถูกเลยครับก็คือเหมือนสิ่งที่เราสอนเนี่ยกลายเป็นว่าเราไม่รู้เราใช้อะไรนะครับปกติแล้วเวลาเราไปเซิร์ชเนี่ยนักเรียนเราก็จะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องพวกนี้เพราะว่าข้อสอบเราเนี่ยมันก็จะโฟกัสอยู่เรื่องนี้แหละนะครับคือเหมือนว่าเราเรียนไปเพื่อถ้ารุ่นสอนผมนะรุ่นนี้ผมคิดว่าอาจารย์น่าจะปรับไปเยอะแล้วนะครับแต่ว่ามันก็คือว่าเราเรียนเฉพาะทฤษฎีนะครับเรียนสูตรแต่ว่าถ้าอาจารย์ลองกลับใหม่สมมุติเราบอกว่านักเรียนมาเรียนเรื่องฮวงจุ้ยกันแล้วอาจารย์เขาโยงไปปิดตาคอรัสอย่างเงี้ยห้องเรียนอาจารย์เนี่ยน่าจะสนุกมากเลยอาจารย์ลองคิดดูใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นละนะครับคือสมัยก่อนที่เราเรียนเนี่ยมันกลายว่าเราโฟกัสเรื่องสูตรเกินไปนะครับโอเคทีนี้ผมขออีกอันหนึ่งครับทีนี้ย้อนกลับมาคุยสเต็ปจากปิตาโกรัสเราวางไว้ก่อนนะครับทีนี้เราคิดว่านักเรียนเราเนี่ยควรจะมีลักษณะแบบไหนนะครับถึงจะเป็นนักคณิตศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ที่ดีหรือเขาจะเรียนคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์มีความสุขครับอาจารย์คิดว่านักเรียนเราเนี่ยควรจะหน้าตาแบบไหนครับหรือควรจะมีคุณลักษณะยังไงดีถึงจะเป็นนักคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ดีครับอาจารย์แชร์ได้เลยครับผมจะรออาจารย์เนาะโอเคคิดว่าคุณสมบัติไหนควรจะมีนะครับสำหรับนักคณิตวิทย์ที่ดีครับขออีกสักคำถามครับเดี๋ยวผมจะต้องไปต่อนะครับหน้าตายังไงอาจารย์คิดว่าให้อาจารย์คิดนิดนึงอาจารย์มาแล้วครับคิดแบบวิจารณ์ถูกต้องเลยครับถูกต้องช่างสังเกตชอบถามโดนใจมากถูกต้องนะครับนักวิทยาศาสตร์ที่ดีต้องรู้จักสังเกตใช่ไหมครับเหมือนคินดาอิจิใช่ไหมเราก็ต้องแบบว่าเฮ้ยสังเกตนู่นสังเกตนี่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราต้อง growth mindset ถูกต้องครับอาจารย์ถูกต้องเก่งคำนวณชอบทดลองโอเคนะครับวิเคราะห์เก่งใช่นะครับขี้สงสัยใช่ไหมต้องสงสัยมาก่อนโอเคผมชอบนะวัวยุ่งเหมือนไอน์สไตน์อันนี้ก็อาจจะใช่นะอาจารย์ใช่ต้องไปทำผมใหม่โอเคไหมครับชอบตั้งปัญหาชอบสังเกตอยากรู้โอเคดีมากเลยผมชอบว่าสังเกตมากคำถามผมก็คือว่าถ้าเราสอนเด็กแบบนี้เด็กจะอยากสังเกตไหมเขาจะตั้งคำถามอะไรครับแบบนี้มันกลายเป็นมีแต่ความจำไงครับใช่ไหมเราเข้าใจตอนนี้เราเข้าใจตรงกันแล้วเราอยากให้เด็กคิดอยากให้เด็กถามเด็กสังเกตแต่ด้วยตารางเนี้ยคิดว่ามันช่วยเราไหมมันช่วยเราเด็กคิดไหมสังเกตอะไรจำอะไรใช่ไหมครับจำมาได้แน่ๆใช่ไหมครับฉะนั้นเหมือนเราสิ่งที่เราคาดหวังกับสิ่งที่เราสอนเขาจริงๆบางครั้งมันห่างกันนะครับสำหรับผมนะครับผมขอแชร์นะครับอะไรที่สำคัญสำหรับผมในการเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นนักคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ได้ก็คือนะครับความสุขครับผมเชื่อว่าถ้าคนเรามีความสุขเนี่ยอย่างอื่นมันจะตามมาเองโดยที่เราไม่ต้องบังคับเราอยากให้เด็กท่องอยากให้เด็กเข้าใจอะไรเนี่ยเราไม่จำเป็นถ้าเขามีความสุขใช่ไหมครับถ้าเขาชอบสิ่งนั้นถ้าเขาเอนจอยกับมันถ้าเขาอยู่กับมันได้ทั้งวันเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ช้าก็เร็วนะครับเขาต้องเก่งแน่นอนนะครับทีนี้ทักษะอื่นสำคัญไหมที่อาจารย์พูดมาสำคัญใช่ครับต้องมีหมดนะครับแต่ผมมองว่าทุกอย่างเนี่ยคนเราเนี่ยมันจะขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเองนะครับโดยที่ไม่ต้องมีใครบังคับเนี่ยแล้วมันจะจำได้นานเนี่ยถ้าเขาสนุกกับมันใช่ไหมครับอย่างอื่นเนี่ยแน่นอนตามมานี่คำถามผมต่อไปก็คือว่าห้องเรียนแบบไหนล่ะที่ทำให้นักเรียนสนุกใช่ไหมครับเราจะแบบห้องเรียนเราได้ยังไงนะครับอันนี้เป็นคำถามที่แบบว่าเราถามกันมานานเลยใช่ไหมครับอันนี้ผมก็พูดถึงโซลูชันของผมนะครับว่าห้องเรียนผมยังไงนะครับอาจารย์ก็อาจจะมีแบบของอาจารย์นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยสิ่งที่ทำให้เรียนมันสนุกเนี่ยก็คือนักเรียนได้เล่นใช่ไหมครับได้เล่นกับมันได้ทดลองกับมันได้มีโอกาสคิดนอกกรอบได้ใช่ไหมครับไม่ได้ทำตาม textbook ของเราไม่ทำตามสเต็ปที่เราวางไว้ใช่ไหมครับนักเรียนสามารถทำอะไรก็ได้กับมันนะครับมีกรอบที่กว้างขึ้นใช่ไหมครับทีนี้3สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงใช่ไหมครับมันเกิดได้หลายวิธีนะครับอาจารย์สามารถ
จัดการเรียนรู้เนี่ยได้หลายวิธีมากเลยใช่ไหมครับได้หลายวิธีมากเลยนะครับแต่วันนี้ที่ผมอยากนำเสนอก็คือจัดการเรียนรู้แบบโคดดิ้งนะครับเราจะเอาโคดดิ้งมาทำยังไงครับที่จะให้มันประสบความสำเร็จกับสิ่งที่เราวางไว้นะครับทีเนี้ยอาจารย์บางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับโคดดิ้งมากนะครับผมก็จะขออธิบายเรื่องโคดดิ้งนิดนึงนะครับว่าเรื่องโคดดิ้งเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรกับเรานะครับในทุกๆวิชาเลยนะครับไม่ได้โฟกัสเฉพาะคณิตหรือวิทย์นะครับทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะเน้นว่าทำไมโคดดิ้งมันถึงสำคัญนะครับอาจารย์เห็นแล้ววันนี้ว่าอาชีพที่ไม่ตกงานนะครับปกติตอนนี้เราใช่ไหมครับช่วงโควิดเนี่ยก็ต้องยอมรับตามตรงเลยว่ามีการเลิกจ้างงานหลายตำแหน่งเลยแต่อาชีพที่ยังบูมอยู่หรืออาจารย์ลองดูธุรกิจในเมืองนอกเนี่ยที่ยังบูมอยู่เช่นอะไรครับ Facebook Zoom บางท่านเนี่ยไม่เคยใช้ Zoom มาก่อนเลยเพิ่งได้โอกาสลองตรงนี้แหละบริษัทพวกนี้ตอนนี้หุ้นขึ้นเยอะมากเลยใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมาเป็นชีวิตของพวกเราแล้วนะครับโควิดเนี่ยทำให้เราเปลี่ยนผ่านแล้วฉะนั้นต่อไปเนี่ยลูกหลานเราใช่ไหมครับก็ต้องอยู่กับโลกดิจิตอลแล้วใช่ไหมครับทีนี้ทำยังไงให้เขาอยู่อย่างมีความสุขใช่ไหมครับวิธีนั้นก็คือเราก็ต้องเข้าใจอย่างลึกซึ้งไอ้โคดดิ้งนี่แหละมันจะมาช่วยเราใช่ไหมครับแล้วเราทำให้เราไม่กลัวนะครับสังเกตเราเองนะครับผมเองก็เป็นนะครับว่าตอนแรกทำไมต้องใช้ซูมด้วยน่ากลัวจังมันจะสอนได้ไหมตอนนี้รัฐบาลอยากให้เราสอนผ่านe-learning สอนออนไลน์เราก็กลัวเพราะเราไม่มั่นใจว่าเทคโนโลยีเนี่ยเราจะใช้มาได้ยังไงใช่ไหมครับทีเนี้ยเราไม่อยากให้ลูกหลานเราเนี่ยครับกลัวแบบนี้หรอกใช่ไหมครับทำยังไงให้เขามีเทคโนโลยีเป็นเพื่อนสนิทกับมันโคดดิ้งช่วยได้นะครับทำไงให้อนาคตต่อไปเนี่ยมันจะมีอะไรที่แอดวานซ์มากขึ้นเรื่อยๆเลยเขาอยู่กับมันได้นะครับทำยังไงให้เขาเปลี่ยนจากผู้บริโภคเป็นผู้สร้างปกติตอนนี้เราเนี่ยเป็นผู้บริโภคง่ายมากเลยเราเปิด YouTube เราเข้าเล่นเกมตรงเนี้ยเรากลายเป็นผู้บริโภคโดยทันทีแล้วทำยังไงให้เราเปลี่ยนเป็นผู้สร้างบ้างนะครับกระตุ้นเด็กยังไงให้เราเป็นผู้สร้างบ้างทำยังไงให้เรามั่นใจว่าลูกหลานเราเนี่ยจะมีอาชีพรองรับในอนาคตพวกนี้นะครับโคดดิ้งเนี่ยมันจะสามารถมาช่วยเราได้นะครับโคดดิ้งเนี่ยช่วยเราอย่างหนึ่งก็คือว่ามันสามารถซิมูเลตสิ่งที่เราต้องการสื่อให้ได้นะครับก็คือมันทำให้จากเดิมเนี่ยคำถามที่ผมเคยตั้งไว้เนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเรียนไปทำไมผมคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยเคยตั้งคำถามแหละบางวิชาเรียนไปทำไมนะครับโคดดิ้งเนี่ยมันซิมูเลตสิ่งเหล่านั้นหมายเราเห็นได้ว่าเฮ้ยอันนี้แหละคือสิ่งที่เราเรียนไปเพื่ออะไรนะครับการเขียนโคดดิ้งที่ดีต้องมีสมาธิอันนี้ก็คือฝึกสมาธิทางอ้อมไปด้วยใช่ไหมครับโคดดิ้งเนี่ยก็คือเหมือนเป็นสกิลก็คือเป็นภาษาใหม่นะครับพวกเราก็จะเจอภาษาอังกฤษภาษาไทยเนี่ยเราคุ้นเคยอยู่แล้วต่อไปแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยจะคุยด้วยภาษาที่เรียกภาษาโคดดิ้งนะครับเราทำให้เขาสื่อสารแบบมีตรรกะมีขั้นตอนเนี่ยโคดดิ้งช่วยเราได้นะครับอันนี้ผมชอบมากเลยนะครับรู้สึกempowerment ก็คือเวลาเราโค้ดเป็นใช่ไหมครับแปลว่าเราสามารถสร้างอะไรเป็นพอเราสร้างได้เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีพลังมากขึ้นเราทำให้คนเล่นเกมเราสนุกทำให้คนชอบสื่อเราได้ทำให้เราสื่อสารกับคนอื่นเข้าใจใช่ไหมครับมีเรื่องทักษะชีวิตเรื่องเตรียมพร้อมการทำงานเนี่ยอันนี้ผมก็จะไม่ลงดีเทลนะครับมีหลายอย่างเลยนะครับโอเคนะครับแล้วทีนี้กลับมาว่าเฮ้ยทีเนี้ยเราจะสอนโคดดิ้งยังไงดีตอนนี้รัฐบาลได้เกิดอาจารย์คุณครูท่านใดนะครับโดนไปสอนวิชาวิทยาการคำนวณนะครับก็มีความทุกข์ใจแล้วเราจะเริ่มโคดดิ้งยังไงดีผมอยากให้อาจารย์ย้อนกลับไปนิดนึงครับเวลาอาจารย์เรียนภาษาอังกฤษครั้งแรกอาจารย์รู้สึกไงกับมันใช่ไหมครับผมมั่นใจว่ามันจะมี2ฝั่งนึงเนี่ยก็คือคนที่ชอบภาษาอังกฤษมากอีกฝั่งนึงก็คือฝั่งที่ไม่ชอบภาษาอังกฤษเลยเราย้อนกลับไปดูครับทำไมเราถึงไม่ชอบภาษาอังกฤษเรารู้สึกยังไงกับมันเราต้องการให้คนที่เรียนกับเราเนี่ยรู้สึกนั้นหรือเปล่านะครับผมมั่นใจว่าหลายท่านเนี่ยไม่ชอบภาษาอังกฤษเพราะอะไรโอ้โหยากจังมาให้ท่องแกรมมาทุกวันเลยผมเคยโดนตีนะตอนเช้าครับครูเรียกมาถึงปุ๊บมาเลยครับอะไรนะแกรมมาอะไรนะอะไรผัน3อะไรเลเวลอะไรเขาไม่รู้โอ้โหเพียบเลยนะครับมาถึงปุ๊บไม่ได้ครูตีทีนึงเลยแล้วเรารู้สึกภาษาอังกฤษครับโอ้แย่มากเลยภาษาอังกฤษทำให้เราถูกตีใช่ไหมครับไม่สนุกเลยใช่ไหมครับทีเนี้ยเหมือนกันครับเริ่มให้เรียนบางอย่างเนี่ยโคดดิ้งเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับอาจารย์แชร์ได้นะผมว่ามันสำคัญมากเลยเพราะอะไรครับถ้าเราเริ่มผิดเป็นไงอาจารย์ชีวิตเด็กเปลี่ยนเลยนะใช่ไหมครับเปลี่ยนจริงนะครับพอดีตอนนั้นผมโชคดีผมยังจำไม่ลืมเลยผมไปเรียนภาษาอังกฤษกับอาจารย์คนหนึ่งไม่ได้เรียนในโรงเรียนนะครับไปเรียนพิเศษนะครับอาจารย์คนนี้ชมผมทุกวันเลยนะครับเขียนตัว P สวยจังลูก
ขียนตัวดีสวยจังลูกผมยังงงเลยมันสวยยังไงคือเขาให้กำลังใจเราใช่ไหมครับเขารู้สึกว่าเรารู้สึกรักมันชอบมันใช่ไหมครับอันนี้แหละอาจารย์เราไม่อยากให้เด็กเราเนี่ยรู้สึกไม่ดีกับโคดดิ้งตอนนี้หลักสูตรเนี่ยเขาบังคับเราเขาใส่มาแล้วแหละแต่ถ้าเราเริ่มต้นไม่ดีเนี่ยก็คือเราจะเอาความรู้สึกประสบการณ์ที่ไม่ดีเนี่ยยัดใส่ต่อเด็กเราอีกทีหนึ่งนะครับเราไม่อยากแบบนั้นใช่ไหมครับเราไม่อยากให้เด็กเราเนี่ยเกลียดโคดดิ้งแต่เด็กใช่ไหมครับฉะนั้นเริ่มเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับอันนี้ก็เลยผมขอแชร์ครับก็คือประสบการณ์เนี่ยมาจากโรงเรียนผมเลยนะครับผมก็เลยคิดวิธีว่าตอนนั้นที่จะเริ่มโรงเรียนใหม่ๆเนี่ยเราคิดว่าทำยังไงเด็กถึงจะชอบโค้ดถ้าเราสเต็ปเดิมเราก็ต้องมาถึงนักเรียน for loop คืออะไร if คืออะไรตัวแปรคืออะไรอันนี้คือสิ่งเราทำอยู่ปกติใช่ไหมครับไม่ว่าเราจะเรียนมหาวิทยาลัยเราก็ทำอยู่แต่ผมไม่ทำแบบนั้นนะครับผมคิดว่าเริ่มแบบนี้มันไม่สนุกมันไม่ enjoy มันอยู่ได้แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ลืมแล้วเดี๋ยวก็เกลียดใช่ไหมครับเหมือนบางคนที่เกลียดคณิตศาสตร์เกลียดวิทยาศาสตร์เกลียดเลขใช่ไหมครับเกลียดภาษาอังกฤษเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับทีนี้ผมทำยังไงครับผมรู้ว่าโคดดิ้งไม่ง่ายท่านไหนที่เรียนคอมมาแล้วก็จะรู้ว่าไม่ง่ายใช่ไหมครับไม่ง่ายนะครับเหนื่อยเรียนภาษาใหม่ใช่ไหมครับแนวโน้มที่ยกเลิกกลางคันเนี่ยเยอะมากเรียน100 คนเนี่ยผมบอกเลยว่าต่อให้มหาลัยเนี่ยเขียนจริงๆเนี่ยผมว่านะเขียนโค้ดจริงๆเนี่ย100 คนเนี่ย10 คนหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเลยนะเอาจริงแล้วสุดท้ายหลุดไปเนี่ยเหลือไม่กี่คนใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเนี่ยมาถึงเราก็เริ่มก่อนเลยว่า if คืออะไร for คืออะไรสูตรเดิมเหมือนพีทาโกรัสเลยใช่ไหมครับชอบไหมถ้าเราไม่ชอบเราอย่าทำงั้นต่อใช่ไหมครับการสอนเป็นไงครับสอนแห้งๆใช่ไหมครับมีแต่ไม่หนุกนะห้องเรียนน่าเบื่อใช่ไหมครับมาถึงก็ข้อสอบก็เป็นช้อยอื่นใช่ไหมครับทีนี้ยิ่งสอนเด็กยิ่งยากเพราะอะไรเด็กเนี่ยความสนใจเขาเนี่ยชั่วโมงนึงเนี่ยอาจารย์เหนื่อยไหมอาจารย์สอนเหนื่อยชั่วโมงนึงอาจารย์ก็เหนื่อยละจะรอดได้ไงนะครับไม่ต้องผู้ใหญ่หรอกเดี๋ยวนี้เด็กนักศึกษาเด็กมหาลัยผมเนี่ย15 นาทีเนี่ยไปแล้วยิ่งแบบมีมือถือเนี่ยโอ้โห5 นาทีไปเร็วมากเลยดึงดูดให้เขา engagement ทำยังไงยากมากใช่ไหมครับเป็นปัญหาใหญ่เลยใช่ไหมครับเด็กในวัยนี้ชอบเล่นเรียนเนี่ยให้มานั่งจับแบบยากแต่ผมขอแชร์ไว้เลยนะครับเวลาสอนโคดดิ้งที่ผมสอนเด็กที่ผมพูดถึงเนี่ยคือเด็กประถมปลายนะป .4 ป .5 ป .6 เราสอนที3 ชั่วโมงรวดเลยนะครับมีเบรกนิดหนึ่งใช่ไหมครับเด็กอยู่กับเรานะครับเด็กอยู่กับเราเราทำยังไงใช่ไหมครับทีนี้สิ่งที่ผมทำก็คือไงครับเอาสิ่งที่เขาชอบเนี่ยให้เขาเรียนเลยเด็กชอบอะไรครับชอบเล่นอะไรเล่นเกมทีนี้แหละโยงมาว่าเล่นเกมนี่แหละlearning นี่แหละเกมเนี่ยทำยังไงให้แบบมันไปอยู่ในโคดดิ้งเราได้อันนี้ผมบอกคร่าวๆก่อนนะครับว่าเกมที่เรามองทุกวันนี้นะครับโดยฐานะผู้ปกครองเนี่ยเราก็ต้องกังวลถูกบ้างเพราะเด็กเนี่ยติดเกมมากเข้าใจถูกป่ะครับติดเกมมากเลยใช่ไหมครับแต่ผมจะบอกว่าเกมที่ดีเนี่ยมันช่วยเราเยอะนะผมขอแชร์อย่างหนึ่งนะครับเกมขับรถอันนี้ผมขอแชร์เลยตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบเล่นเกมขับรถมากเลยชอบมากเลยไม่รู้ทำไมชอบมากเลยนะครับวันหนึ่งที่ผมต้องไปเรียนขับรถจริงๆเอาจริงนะผมเรียนขับรถเนี่ย2 วันเป็นเลยเพราะว่าอะไรเล่นเกมมาเยอะเอาจริงเกียร์ไม่ต้องสอนตอนนั้นเรียนแบบว่าเกียร์แมนนวลนะไม่ใช่ออโต้นะครับเกียร์ไม่ต้องสอนเป็นแล้วรู้จักเลยเกียร์หน้าถอยหลังคืออะไรพวงมาลัยไฟเลี้ยวไฟเบรกรู้จักหมดนะครับมองกระจกรู้จักหมดสกิลมันมาแล้วไงครับเราแค่มาลองของจริงไงฉะนั้นเกมไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะแต่ต้องใช้ให้ถูกนะครับเกมช่วยทำให้เราทำสิ่งนั้นซ้ำได้เราไม่เบื่อถูกป่ะครับเราเปิดเกมทุกวันเราไม่เบื่อถูกป่ะครับเราชอบทดลองเราทุกวันเราไม่เบื่อทำให้เกมทำให้สถิติเราดีขึ้นใช่ไหมครับชอบเล่นเกมขับรถเวลาเจอรถจริงๆชอบใช่ไหมเหมือนนักบินใช่ไหมครับเขาต้องมาเข้าเครื่องซิมูเลชันก่อนใช่ไหมถึงขับรถได้เกมช่วยอะไรครับcareless choice ก็คือแปลว่าอะไรหมายถึงว่าเฮ้ยถ้าเราเล่นเกมเกี่ยวกับอินจิเนียร์เยอะๆแปลว่าอะไรเฮ้ยเรามั่นใจเว้ยพอมั่นใจเสร็จเป็นไงอยากเป็นอินจิเนียร์ไหมก็น่าจะอยากเป็นถูกไหมครับเราให้ลูกหลานเล่นเกมอะไรครับทดลองอาจารย์ท่านใดมีอะไรแบบอยากจะแชร์ได้เลยนะครับว่าเราให้ลูกหลานเล่นเกมอะไรอยู่แชร์ได้นะครับเกมที่เราเล่นเนี่ยถ้าสมมติแนวโน้มว่าถ้าเราเล่นเกมวิสัยเยอะๆนะครับเกมทดลองเยอะๆเนี่ยลูกหลานเราก็น่าจะชอบเหมือนกันอาจารย์บางท่านบอกว่าสัญญาณขาดเป็นช่วงๆนะครับเดี๋ยวเราลองเช็คดูให้นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอหยุดแป๊บนะดูว่ามีคอมเมนต์อะไรไหมสัญญาณขาดนะครับเดี๋ยวลองเช็คดูนะมันจะเป็นเรื่องสัญญาณนะครับช่วงนี้โอเคครับถ้ามีบางท่านก็
คอมเมนต์มาได้นะครับsimulation ถูกต้องใช่ไหมครับเกมเนี่ยจริงๆแล้วมันมีผลบวกเยอะใช่ไหมครับฉะนั้นเกมเนี่ยดีทั้งในฐานะผู้เล่นและผู้ทำเกมก็มีส่วนดีผู้เล่นก็มีส่วนดีนะครับแต่ผู้เล่นเนี่ยต้องดูนิดนึงนะอาจารย์คุณครูคุณผู้ปกครองนะครับว่าเล่นแค่ไหนถึงจะเหมาะเกมอันไหนที่จะเหมาะไม่ใช่ทุกเกมถูกไหมครับที่มันจะเหมาะกับเราโอเคทีนี้ผมขอโยงครับแล้ววิธีการสอนของเราล่ะกลับมาเรื่องโคดดิ้งและเกมทำให้สนุกอาจารย์น่าจะเคยเห็นรูปนี้มาก่อนเนาะนะครับท่านเคยเห็นแล้วเนาะเราก็เอา play กับ learn เนี่ยไปผสมกันใช่ไหมครับให้เขาเล่นให้เขาเรียนนะครับคอนเซ็ปต์มันดูพูดง่ายทำยังไงล่ะอันนี้ยากใช่ไหมครับเพราะว่าเราเจอกับอะไรครับเวลาเราทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ต้องเจอว่าเฮ้ยมันจะมีภาวะยิ่งต่อเด็กเนาะที่มันเหมาะกับการเรียนตรงกลางนิดเดียวเองใช่ไหมครับยากไปเขาก็เบื่อใช่ไหมครับท้อแท้เลิกใช่ไหมครับง่ายไปก็ไม่ชาเลนจ์ใช่ไหมครับเราทำไงให้มันแบบอยู่ตรงกลางให้เหมาะอันนี้มันยากใช่ไหมครับฉะนั้นการเรียนการสอนเนี่ยมันต้อง flexible แปลว่าบทเรียนที่เราใส่ให้เด็กเนี่ยต้องไม่ใช่แบบเดียวทั้งห้องเป็นไปไม่ได้ครับที่เราจะให้ทั้งห้องเนี่ยมันอยู่ตรงโฟลว์ตรงกลางถูกไหมครับฉะนั้นบทเรียนหรือวิธีการสอนเราเนี่ยมันต้องอนุญาตให้คนเรียนเนี่ยไปเลเวลที่แอดวานซ์ได้หรือไปเลเวลที่ช้าก็ได้ใช่ไหมครับอันนี้ทำได้ยังไงโอเคทีนี้เราใช้เวลามาครึ่งชั่วโมงแล้วผมต้องรีบไปต่อแล้วเนาะโอเคทีนี้เดี๋ยวผมขอแชร์ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปถึงพาร์ทสำคัญเราลองเขียนเกมกันนะครับทีนี้ผมจะบอกว่าไอเกมเนี่ยมันช่วยหลายอย่างนะเพราะว่าอะไรครับปัญหาการเรียนสเต็มเราอันนี้พูดถึงสเต็มนะครับก็จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากเรียนอยู่ที่สเต็มหรอกนะครับพอดีเคยทำเรื่องสเต็มไว้ก็คือว่าเนื้อหาที่เข้าใจยากเด็กไม่มีส่วนร่วมในการเรียนการสอนแบบนี้จะทำยังไงดีนะครับเกมมาช่วยเราได้ยังไงนะครับเกมข้อดีคืออะไรถ้าเราเล่นเกมที่ดีนะครับเล่นได้ทุกที่เลยใช่ไหมครับมีชาเลนจ์นะครับมีฝึกแก้ปัญหาถูกป่ะครับฮาร์ดฟันคืออะไรฮาร์ดฟันก็คือว่าเฮ้ยบางอย่างมันยากแต่มันสนุกก็คือเกมใช่ไหมมันยากในการที่จะผ่านด่านเหลือเกินแต่พอมันสนุกมันก็ช่วยให้เราแบบว่าข้ามความยากไปให้ได้ใช่ไหมครับพอเขามีความมั่นใจแล้วบทเรียนที่ยากขึ้นหรือว่าเนื้อหาที่ยากขึ้นเขาก็ทำได้ฉะนั้นแปลว่าถ้าเราคอนเวิร์ตเนื้อหาเนี่ยมาสู่เกมเนี่ยมั่นใจเลยว่าเด็กเนี่ยจะช่วยเรานะครับจะไปกับเราได้นะครับโอเคกล้าที่จะทำผิดเคยเจอไหมครับว่าโบกเลขผิดทำอะไรผิดมันจะพังไหมบางคนนะครับเปิดคอมพิวเตอร์ผิดกดซูมกดแชร์กลัวผิดกลัวนู่นไปหมดเลยกลัวแชร์แล้วมันภาพหลุดกลัวหมดเลยนะครับทีนี้เกมมันช่วยสอนเราครับว่าทำผิดเนี่ยมันแก้ไขได้ใช่ไหมเพราะอะไรเล่นเกมตายก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมมันก็ทำให้ฝึกได้ growth mindset ก็มาใช่ไหมครับเมื่อกี้อาจารย์บางท่านมีแชร์ไหมครับเกมฝึกได้ใช่ไหมครับเพราะอะไรผ่านด่านมากขึ้นฉันทำได้นี่ผ่านด่านมากขึ้นเหมือนไงเรียนเลขไงมันก็เรื่องเดียวกันใช่ไหมครับพอเขามั่นใจเนี่ยเขาก็ไปเรียนเรื่องยากได้แต่ว่าอย่าลืมครับคอนเทนต์เนี่ยเราต้องคอนเวิร์ตมาสู่เกมให้ได้ใช่ไหมครับแล้วมั่นใจว่าเขาไปทำได้นะครับโอเคเกมเนี่ยข้อดีคือบูรณาการหลายอย่างเข้าด้วยกันได้ใช่ไหมครับอย่างเกม Minecraft เนี่ยเอาทั้งอาร์ตเอาทั้งคณิตวิทย์ฟิสิกส์นะครับอาร์คิเทคมารวมกันได้เลยนะครับในเกม Minecraft นะครับเกมไม่มีอายุใช่ไหมครับใครๆก็เล่นได้ใช่ไหมครับโอเคทีนี้อันเนี้ยถ้าจะลองไปเซิร์ชดูนะครับ Dragon Box นะครับ Algebra นะครับเขาจะสอนเรื่องสมการย้ายข้างนะครับอันนี้เป็นแอปนะครับเราไปโหลดเล่นได้นะครับพอดีผมคิดว่าผมมีวิดีโออยู่สักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ให้อาจารย์ดูนะครับผมขอหาวิดีโอแป๊บนะครับโอเคครับจริงๆเกมนี้นะครับถ้าใครมีลูกหลานนะครับแต่เป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับแต่ว่าเราเอามาดูเป็นตัวอย่างได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเกมที่แบบเขาการันตีเลยว่าใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยเด็กเนี่ยสามารถเข้าใจเรื่องสมการได้อันนี้เป็นสิ่งที่แบบโอ้โหเราสอนกันแบบบางคนเรียนกันจนแบบเป็นปีเป็นเทอมนะครับก็ยังคิดไม่ออกเลยใช่ไหมครับอันนี้ตัวอย่างผมให้ดูนะครับดีมากเลยครับลูกเล่นเกมฟรีฟ้าผมไม่อยากจะบอกเลยว่าผมเล่นมาตั้งแต่ภาค1นะจนถึงปัจจุบันยังไม่เลิกเล่นเลยนะแต่ว่าผมไม่ได้อยากเป็นนักฟุตบอลนะครับเล่นไม่เก่งดีนะครับฟีฟ่าทำให้อยากเป็นนักฟุตบอลถูกไหมทำไมอาจารย์เพราะว่าอะไรทำไมคุณครูเพราะว่า
ฟีฟ่าข้างในมีอะไรมีนักเตะดีๆใช่ไหมครับโอ้ให้เราลองเล่นดูใช่ไหมครับโอเคอาจารย์มีอะไรอีกครับเนาะเห็นไหมครับฟีฟ่าช่วยเรานะอาจารย์ดูรูปตัวอย่างนะอาจารย์ลองไปหาเล่นดูนะครับเขาเป็นแอปที่บอกว่าดีมากเลยนะครับช่วยให้เราเนี่ยสนุกกับการเล่นสมการแบบเนี้ยแป๊บเดียวเด็กเป็นเห็นไหมอาจารย์เห็นไหมครับคุณครูเห็นไหมครับว่ามันเห็นไหมยากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับเด็กก็จะไม่ท้องเห็นไหมโอ้เริ่มแบบซับซ้อนแต่ของเราเนี่ยผมอยากบอกถ้าเราคอนเวิร์ตสิ่งเหล่านี้เป็นแบบเนี้ยเด็กจะสนุกมากขึ้นเลยเนี่ยเขาการันตีเลยนะครับว่าเนี่ยเห็นไหมครับ20 นาทีทำอะไรได้ชั่วโมงนึงทำอะไรได้ถัดไป8 ชั่วโมงอาจารย์ดูเห็นไหมสมการซับซ้อนมากเลยอันนี้แหละโหลดไปให้ลูกเล่นอันนี้แหละสิ่งที่เราทำให้เป็นภาษาไทยเด็กเราต้องเล่นแบบนี้บ้างนะครับคอนเทนต์แบบนี้ต้องมีเยอะขึ้นใช่ไหมครับอันนี้เกมช่วยนะครับมีเกมซิมใช่ไหมครับเกมซิมเนี่ยซิมซิตี้เนี่ยก็คือจำลองสิ่งต่างๆให้เห็นซิมูเลชันให้มันเห็นได้ใช่ไหมครับนี่ก็เป็นตัวอย่างเนาะผมข้ามไปนะครับ Minecraft นะครับถ้าท่านใดไม่เคยเล่นนะครับลองดูนะครับอันนี้ Creative เด็กชอบมากเลยนะครับผมสอนเด็กโอ้เด็กสนุกมากนะครับทั้งเล่นแล้วก็ทั้งเรียนนะครับสนุกมากเลยนะครับโอเคนี่ไปอะไรต่อครับMinecraft อันนี้ Minecraft หลายปีแล้วเนาะนะครับบางท่านไม่เคยเล่นลองนะครับเนี่ยเห็นไหมครับอันเนี้ยเราสามารถสร้างเองได้นะครับเมืองพวกนี้เราถ้าเด็กชอบเนี่ยมีแนวโน้มเลยนะครับถ้าอาจารย์อยากให้ลูกให้หลานเป็นนักออกแบบสถาปนิกอันเนี้ยแนะนำเลยมีท่านมาเกมโรบอทดีไหมพอดีเลยครับโอ้ถูกใจมากเลยนะครับโอ้ผมแจกเลยครับนี่คุณวาสนานะครับเจ้าหน้าที่จดแล้วโอ้พอดีทักมาถูกใจผมเหมือนรู้สไลด์ผมเลยโอ้เยี่ยมมากเลยคุณวาสนาแจกเลยครับแชทมาเดี๋ยวผมอ่านอันไหนผมชอบผมแจกเลยผมว่าไม่ต้องมีคำถามอะไรมากมายแล้วโอเคเพราะอะไรเหมือนรู้ใจผมเลยเดี๋ยวต่อไปจะมี Minecraft ให้ดูนี่อาจารย์ลองดูง่ายๆเกม simple ที่เราเล่นเนี่ยข้างในมันคืออะไรครับคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ทั้งนั้นแหละใช่ไหมครับงานนี้ถ้าเราอยากจะยิงโดนทุกรอบเนี่ยครับเอาสูตรมาการเนี่ยไม่พลาดถูกป่ะครับแต่ผมไม่รู้ว่าคิดออกหรือเปล่านะผมดูยังงงอยู่เลยใช่ไหมครับโอเคอันนี้ผมโยงไปต่ออีกเรื่องนึงเอางี้เกมเนี่ยโรบอทที่พูดเมื่อกี้บิสเนสล้วนๆครับล้วนๆบิสเนสล้วนๆเลยผมบอกเลยว่าไอ้พวกเนี้ยบิสเนสลูกเดียวถ้าเกิดเด็กเราเนี่ยเข้าใจเนี่ยเด็กเราเข้าใจเนี่ยเด็กเราจะเข้าใจบิสเนสโมเดลนี้ให้ดีเป็นครูเนี่ยเราเป็นพ่อแม่เนี่ยครับควรจะสอนลูกเลยพอในบิสเนสล้วนๆเนี่ยอาจารย์ดูวิธีลดราคาเห็นไหมเหมือนเราชอบช้อปปิ้งออนไลน์มันมาถึงเด็กเราใช่ไหมครับเห็นไหมครับไอ้ของเนี่ยทำไมของ20ไม่ลดราคาล่ะเพราะอะไรเขาบังคับให้เราซื้อของแพงไงใช่ไหมครับยิ่งของแพงยิ่งโบนัสเยอะอันนี้แหละบิสเนสล้วนๆครับเราสอนคุณลูกเลยครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับเหมือนเราเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อมันใช่ไหมครับ 40% เซลล์พวกเราเป็นไงครับทิ้งดิ่งเลยเราอย่าสอนลูกสาวให้เป็นอย่างนั้นถูกไหมครับเอา20พอครับประหยัดตังค์บิสเนสล้วนๆครับคุณครูครับระวังให้ดีนะครับอย่าให้ลูกหลานเราติดอันนี้อันนี้คำถามดีอันนี้จิตวิทยาครับใครตอบผมได้เอาไปเลยอีกอันหนึ่งครับอันนี้เดี๋ยวผมดูแชทไหนถูกใจเอาไปเลยจิตวิทยารูปนี้หมายความว่าไงครับอันนี้ลานะมีแครอทอยู่3 อันครับรูปนี้หมายความว่าอะไรครับจิตวิทยาล้วนๆครับจิตวิทยาครับอันนี้คำถามครับเดี๋ยวดูซิว่าใครจะตอบได้ครับจิตวิทยาครับแครอท3 อันนี้มีความหมายว่าไงครับมีลายอยู่มีแครอทอยู่3 อันครับดูซิเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวผมขอพักทานน้ำนะระหว่างที่อาจารย์ตอบนะครับคำถามใหม่เมื่อกี้ค้างอันนี้ผมถามว่าอันเนี้ยรูปเนี้ยเรื่องจิตวิทยาจิตวิทยาในเกมนี่แหละมันมีแครอทอยู่3 อันใช่ไหมครับ3 หัวเนี่ยแล้วก็มีลายอยู่หมายความว่าอะไรครับมันคือจิตวิทยาเรื่องอะไรมันไม่นิลาหรือตัวล่อก็ไม่รู้นะผมไม่รู้จักมันเมื่อกี้ธรรมชาติสัญญาณหลุดใช่ไหมครับเดี๋ยวเราเอาใหม่เนาะเดี๋ยวเราเอาใหม่คำถามก็คือว่าเนี่ยรูปเนี้ยหมายถึงว่าอะไรเกี่ยวกับจิตวิทยาแครอทมันสัมพันธ์ยังไงกับตัวลาตัวล่อเนี่ย
อุ้ยเหมือนมีคนตอบถูกลอดตาลอดใจไม่ใช่นะไม่ใช่ลอดตาลอดใจไม่เกี่ยวในค้างภาพหายผมขอทำพอดีมีคนตอบถูกคนแรกโอ้ชอบใจมากเลยเนี่ยผมอ่านชื่อไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะครับคุณรัชนิกรใช่ไหมครับมอริเทิร์นใช่ไหมครับยิ่งยากที่ผมตอบแทนเยอะโอ้ถูกต้องบางท่านมาทีหลังโอ้เสียใจด้วยเดี๋ยวรอคำตอบหน้าโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอคำตอบหน้าในรูปนี้คืออะไรครับถ้าไปเล่นเกมใช่ไหมครับถ้าเป็นเกมสังเกตดูเราเล่นเกมเนี่ยไอเทมที่ยากบอสยากอะไรพวกเนี้ยมันก็คือขวาสุดก็คือได้แครอทใหญ่ไงได้แครอทใหญ่แต่ว่าในการเอาแครอทใหญ่เนี่ยมันไปยากใช่ไหมครับมันทำยากเห็นป่ะไอตัวล่อเนี่ยมันต้องแบบต้องเนิ้มตัวต้องสเต็ปเยอะแต่แครอทเล็กๆเนี่ยมันกินง่ายอันนี้อยู่ในเกมเราเนื้อเลยใช่ไหมครับจิตวิทยาเนี่ยใช่ไหมครับคะแนนน้อยๆมันจะเก็บได้ง่ายใช่ไหมครับอันนี้เราสอนเด็กได้นะในเกมจิตวิทยาเพียบเลยโอเคขอต่อไปครับเรื่องธุรกิจเมื่อกี้เรื่องฟีฟ่าอันนี้เกมฟีฟ่าถ้าเกิดคุณลูกคุณหลานนะครับมีคุณลูกคุณหลานเล่นนะคุณพ่อคุณแม่ไปดูผู้ปกครองไปดูนะครับเต็มเลยครับอันนี้เกมฟีฟ่าอันนี้คือตลาดซื้อขายบางท่านไม่เคยเข้าใจนะครับบางท่านไม่ใช่ไม่เข้าใจบางท่านไม่เคยเข้าไปอันนี้โลกของเด็กๆตอนนี้เขามีตลาดซื้อขายอยู่เขามีตัวนักเตะอยู่ใช่ไหมครับตลาดซื้อขายเนี่ยมีขึ้นมีลงตามไอ้นี่เลยครับอะไรนะเขาเรียกคำว่าอะไรนะอุปทานใช่ไหมอุปสงค์อุปทานใช่ไหมครับอันนี้มันขึ้นลงได้ตลอดเลยนะครับอันเนี้ยดียูฟตัวเนี้ยราคาไม่ได้เท่านี้ตลอดนะมีขึ้นมีลงนะครับถ้าเราลูกหลานเราเข้าไม่เป็นเข้าผิดเนี่ยเหมือนหุ้นอย่างเงี้ยเสร็จเลยขาดทุนถ้าเราสอนให้ลูกหลานเข้าถูกเนี่ยผมบอกเลยว่ารวยในเกมออนไลน์ได้แต่เราต้องเข้าใจลูกหลานต้องเข้าใจเราต้องเข้าไปสอนครับเข้าไปเล่นเกมเข้าไปสอนนะครับในเกมไม่เลยครับออกแบบถ้าเกิดใครชอบออกแบบเนี่ยในเกมก็มีนะผมข้ามไปต่อนะครับอุ๊ยอันนี้น่าคุ้นไม่รู้หน้าเหมือนใครไม่รู้คุณหรือเปล่าใช่ไหมครับอันนี้เกี่ยวกับว่าถ้าเกิดใครชอบเล่นเกมแนวนี้ใช่ไหมครับCivilization เนี่ยชอบศึกษานะครับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมนุษยศาสตร์เป็นยังไงอันนี้ก็คือพ่อขุนรามเนาะใช่ไหมครับพ่อขุนรามเนาะใช่ไหมครับอันนี้ของคนไทยก็มีนะของฝรั่งก็มีนะครับนโปเลียนอะไรมีหมดเลยใช่ไหมครับเกมมีให้หมดเลยประวัติศาสตร์นะครับถ้าใครชอบเนี่ยก็มีเกมเหล่านี้ให้นะครับอยากจะบอกว่าถ้าห้องเรียนเราเป็นแบบนี้ล่ะสนุกไหมก็คือมาถึงเล่นเกมมันก่อนเลยใช่ไหมครับเล่นเกมก่อนเลยแล้วก็โยงเข้าไปเนื้อหาใช่ไหมครับเราพยายามดีไซน์นี่อาจารย์ทราบอยู่แล้วกับแบ็กเวิร์ดดีไซน์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเราดีไซน์เอาท์พุตแล้วเราค่อยย้อนกลับไปหาว่าสิ่งที่เราอยากสอนเขาคืออะไรโอเคพูดมาเยอะแล้วโอ้45 นาทีแล้วผ่านไปเร็วเนาะนะครับอาจารย์เบื่อไหมเนี่ยถ้าเบื่อเดี๋ยวผมจะเข้าสแครแล้วใช่ไหมครับอาจารย์เบื่อไหมก็ทนอีกนิดนึงนะครับอาจารย์อย่าเพิ่งเบื่อเนาะเดี๋ยวผมเข้าสแครแล้วโอเคผมรู้ว่าอาจารย์น่าจะอยากไปสแครแล้วโอเคทีนี้สแครเนี่ยผมเข้าใจว่าวิดีโอเนี้ยเดี๋ยวเราจะมีแชร์ให้ทีหลังอยู่แล้วนะครับฉะนั้นบางท่านไหนทำไม่ทันเนี่ยก็อาจจะดูย้อนหลังได้นะครับหรือว่าท่านใดติดเน็ตหลุดสัญญาณขาดเนี่ยก็แชร์มาบอกนะเดี๋ยวผมจะรอนะครับผมจะให้ดูเอาท์พุตก่อนเกมที่ผมทำวันนี้ตีโกณมิติแหละเอาใหม่สมมุติถ้าเป็นผมสอนตีโกณมิติมาถึงปั๊บสิ่งที่ผมจะให้เด็กทำนะครับหรือผมทำอยู่ที่โรงเรียนเราเนี่ยเกมดับเบิลดีเลยเนี่ยก็คือว่ามาถึงปุ๊บเราจะไม่พูดคำว่าตีโกณมิติเลยมาถึงปุ๊บทุกคนทำเกมกันตีโกณมิติเก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องบอกก็ได้วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรทีนี้ผมแอบให้ดูเอาท์พุตก่อนครับเอาท์พุตที่เราจะทำกันวันนี้คือแบบนี้ครับอันนี้คือเอาท์พุตเราอันนี้คือเกมเราครับเกมเราง่ายๆครับมีไม้กวาดอยู่นะครับแล้วเราก็ยิงใช่ไหมครับวิธีโค้งเห็นไหมยิงแบบนี้ไม่ได้นะติดเห็นปะไม่ได้ติดใช่ไหมเราต้องยิงแบบนี้โค้งใช่ไหมโค้งใช่ไหมอันนี้ติดใช่ไหมสมมุติถ้าเรายิงปั๊บเป็นไงครับได้คะแนนเห็นไหมยิงโดนฉลาม1ตัวได้3คะแนนใช่ไหมครับถ้าเราไม่ยิงสมมติผมไม่ยิงไม่ยิงโอเคสแคทแมวเราไม่ทำแมวถ้าเราไม่ยิงปุ๊บฉลามมันกินเราเกมโอเวอร์โอเคไหมง่ายๆแล้วนี่ง่ายๆใช่ไหมยิงติดโอเคอันนี้คือเกมที่เราทำกันใช่ไหมครับโอเคทีนี้จบ
ผมอยากให้นะครับทุกท่านนะครับไปที่เปิดเว็บครับแล้วก็ไปที่นี่ครับเว็บไซต์ Splash นะครับปกติแล้วมันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับขึ้นหน้านี้ขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับถ้าท่านใดไม่เปิดนะครับไปที่เข้า Google ก็ได้ครับ Search Splash นะครับเจอเลยนะครับหรือถ้าเข้าเว็บโดยตรงก็ไปที่ splash.mit.edu นะครับเข้ามาเสร็จปั๊บนะครับจะลองเข้ามาดูนะครับเมนูข้างบนครับมันจะมีคำว่า create อยู่กดตรงนี้เลยครับกด create ข้างบนสุดปุ๊บมันจะมาหน้านี้ก็ถ้าท่านใดเข้ามาได้ก็ค้างหน้านี้ไว้ก่อนท่านใดไม่ได้ก็เข้า Slack ครับเดี๋ยวที่หน้าจอนะครับเราจะมีนะครับลิงก์ให้นะครับทุกท่านสามารถกดได้เลยนะครับที่ลิงก์นะครับสามารถพิมพ์ตามเข้าไปได้นะครับเดี๋ยวซิมีแชทอะไรบ้างครับโอเคนะครับลองเข้าได้ไม่ได้แชทบอกด้วยนะครับแชทบอกได้นะครับแชทบอกได้เลยนะครับอาจารย์เข้าได้หรือเปล่านะครับสามารถแชทมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมดูซิว่าเข้าได้ไหมนะครับเข้าได้รบกวนช่วยบอกนะครับโอเคเข้าได้ครับเยี่ยมมากโอเคเราระหว่างที่อาจารย์เข้าอยู่ใช่ไหมครับอธิบายนิดนึงนะครับอาจารย์บางท่านอาจจะไม่คุ้นเคยกับ Scratch นะครับคือ Scratch เนี่ยก็คือเป็น tool ใช่ไหมครับที่ MIT เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาจริงๆแล้วถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์เขาเนี่ยก็คือแรงบันดาลใจเนี่ยเขาได้มาจากการต่อเลโก้นะครับจะเห็นว่าไอ้พวกนี้เป็นบล็อกใช่ไหมครับด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือเป็นบล็อกอยู่ใช่ไหมครับด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับผมก็จะอธิบายระหว่างรอทุกท่านเข้านะครับด้านซ้ายมือเขาจะเห็นว่ามีแท็บเขียนว่าโค้ดคอสตูมแล้วก็ซาวด์ใช่ไหมครับซึ่ง3แท็บเนี้ยมันจะผูกกับตัวละครเราตอนนี้ตัวละครเราก็คือแมวก็คือสมมติถ้าผมมี2ตัวละครใช่ไหมครับอันนี้อาจารย์อาจจะยังไม่ต้องทำตามก็ได้นะครับผมไม่ดูหรือจะทำตามก็ได้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่นะครับก็คือว่าถ้าเรามีตัวละครนะครับตัวละครอยู่ใช่ไหมครับเช่นเรามีตัวละครแมวตัวเนี้ยไอ้แท็บ3แท็บตัวเนี้ยนะครับมันก็จะผูกกับตัวละครเราใช่ไหมครับเช่นถ้าเราอยากจะให้ตัวละครเรามันmove ใช่ไหมครับเราก็เอา close move นี่ลากเข้ามาใช่ไหมครับให้มัน turn เนี่ยก็ลากเข้ามาแล้วมันก็ต่อกันแบบนี้ใช่ไหมครับอันนี้ก็คอนเซ็ปต์เหมือนเลโก้เลยใช่ไหมครับแล้วพอเราลากโค้ดต่อเสร็จปุ๊บเช่นผมลากอันนี้ใช่ไหมครับอันนี้สามารถตัวเล็กตัวใหญ่ขยายได้นะตรงนี้นะครับผมลากมาเผื่อบางท่านไม่คุ้นเคยถ้าอยากให้มันทำงานเนี่ยเราก็กดจะมีธงสีเขียวอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์กดธงสีเขียวใช่ไหมครับเนี่ยกดธงสีเขียวมันก็ทำงานเห็นไหมเนี่ยกดธงสีเขียวมันทำงานถ้ากดปุ่มสีแดงเนี่ยคือ stop ใช่ไหมครับสมมุติเราลากโค้ดเข้าไปอีกสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราก็สามารถเขียนโค้ดขึ้นมาง่ายข้อดีคืออะไรครับเขาออกแบบมาให้สำหรับเด็กๆได้เรียนรู้โค้ดเลยเพราะว่ามันจะไม่พิมพ์ผิดปกติถ้าเราสอนโค้ดสำหรับเด็กเนี่ยปัญหาเราเจอคือเด็กจะพิมพ์ผิดเยอะใช่ไหมครับเพราะว่าเขียนคำว่า move หรือเด็กบางคนเนี่ยคีย์บอร์ดก็ไม่รู้ว่าตัว M อยู่ตรงไหนตัว O ไหนเนี่ยมันจะช้าใช่ไหมครับก็คือไอ้ตัวเนี้ยมันช่วยให้เราทำง่ายขึ้นเราก็สามารถย้ายเข้าย้ายออกได้หมดเลยใช่ไหมครับเนี่ยหายไปแล้วแมวผม โอเคใช่ไหมครับเราก็ลองเล่นดูได้นะครับด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือจะเป็นเขาจะแบ่งกลุ่มไว้ใช่ไหมครับว่าอันนี้มีกลุ่มเกี่ยวกับ motion เคลื่อนที่ใช่ไหมครับ look ก็คือว่าให้มันเรื่องคอสตูมเรื่องเปลี่ยนสีมาเรื่อง sound event อะไรพวกนี้เราก็ลองกดเข้ามาดูใช่ไหมครับเรื่องตัวแปรคอสตูมก็คือว่าเราจะไอตัวนี้เรียกว่าสปรายใช่ไหมครับไอแมวนี่เรียกว่าสปรายก็คือเราจะเปลี่ยนสีมันยังไงใช่ไหมครับสมมุติคอสตูมเราจะเปลี่ยนสีแมวอย่างเงี้ยใช่ไหมครับทำได้ยังไงใช่ไหมครับ
ตอนนี้มี2คอสตูมใช่ไหมครับก็คือว่าเหมือนเกมเหมือนแบบ 2D อ่ะถ้าเราทำให้วิ่งใช่ไหมครับเราก็สลับคอสตูมไปมาเนี่ยมันก็วิ่งได้ละใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องซาวด์อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับฉะนั้นเวลาเราเขียนโค้ดเรามาที่แท็บโค้ดเราจะมาปรับหน้าตามาแล้วก็มาที่คอสตูมนะครับเราจะมาทำเสียงให้มาแล้วก็มาที่ซาวด์โอเคไหมครับแล้วก็แท็บข้างบนก็คือเอาไว้เซฟใช่ไหมครับถ้าเราอยากจะเซฟไว้ในเครื่องเราก็ไฟล์แล้วก็เซฟ to คอมพิวเตอร์มันก็จะเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์เรานะครับแล้วก็ด้านขวามือเนี่ยก็คือเอาไว้ปรับว่าตัวนี้สปรายชื่อว่าอะไรนะครับอยากจะให้มันไฮหรือมันโชว์ขนาดจะให้มันหันหน้าไปทิศทางไหนใช่ไหมครับอันนี้ก็ตรงนี้แล้วก็แบ็กดรอปก็คือแบ็กกราวด์ของเราแบ็กดรอปก็คือตรงเนี้ยแบ็กดรอปก็คือตอนเนี้ยข้างหลังเราก็คือพื้นขาวๆเรานะครับโอเคโอเคตอนนี้ทุกท่านเข้าได้แล้วโอเคเราเริ่มทำดีกว่าScratch นี่มี2แบบนะครับ1ก็คือเราสามารถทำแบบออนไลน์แต่ทำออนไลน์ระวังนิดนึงนะครับเผื่อเน็ตมันหลุดอะไรเงี้ยเราก็ต้องอาจจะล็อกอินก่อนแต่วันนี้อาจจะไม่ต้องเสียเวลาก็ได้อีกแบบนึงคือแบบออฟไลน์ก็คือว่าเราสามารถดาวน์โหลดมาได้อย่างตัวอย่างอันเนี้ยเวอร์ชันผมเนี่ยคือเวอร์ชันออฟไลน์ใช่ไหมครับ Scratch Desktop ใช่ไหมครับตัวนี้คือเราโหลดมาแบบออฟไลน์แล้วเราก็สามารถสมมุติถ้าเกิดเราไปใช้ที่โรงเรียนใช่ไหมครับถ้าเกิดเราไม่มีอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถเซิร์ชหาได้นะครับก็คือไปโหลด Scratch มานะครับแล้วก็ติดตั้งได้ใช่ไหมครับแล้วเราก็ดูว่าเวอร์ชันอะไรใช่ไหมครับอันเนี้ยที่ผมใช้เนี่ยเวอร์ชัน3นะครับมันก็มี Scratch เวอร์ชัน1 2 3อันนี้ก็คือที่เราใช้อยู่ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน3นะครับบางท่านอาจจะเคยใช้เวอร์ชัน2มาแล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเริ่มดีกว่านะครับผมไฟล์แล้วก็ผมก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ new ใหม่นะครับเพราะว่าผมจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่โอเคนะครับตอนนี้ทุกคนเห็นหน้าจอเนาะโอเคแบบนี้นะครับทีนี้ตอนนี้มีตัวแมวอยู่นะครับผมไม่ต้องการแมวผมลบทิ้งเลยไม่เอาแมวแล้วผมไปที่ตัวนี้เมื่อกี้ผมกดไปที่ตัวนี้ใช่ไหมครับมันมีรูปถังขยะอยู่ครับกดปั๊บแมวหายเลยตอนนี้แมวไม่มีแล้วตอนนี้เราไม่มีอุปกรณ์มาทำแล้วใช่ไหมครับทีนี้ก่อนที่จะไปเรื่องแมวเรื่องตัวละครเรานะครับผมอยากให้เราไปลองทำฉากกันก่อนด้วยความรวดเร็วนะครับโอเคทีนี้เราไปที่ stage ครับตรงนี้นะครับเห็นนะครับขวามือสุดตรงนี้เขียนว่า backdrop อยู่ใช่ไหมครับแล้วเรากดไปที่ข้างล่างโทษทีครับคลิกตรงนี้ครับถูกแล้วคลิกที่ stage ใช่ไหมครับพอคลิกเสร็จแล้วปั๊บเราไปที่ backdrop ตัวนี้อันนี้คือ stage เราก็คือ background เราใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวเราลองวาดรูป background ขึ้นมาสักอันหนึ่งครับโอเควิธีวาดรูปครับมาที่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับวาดรูปผมซูมไปให้หน่อยโอเคนะครับเวลาเราวาดรูปนะครับเราลองกดไปที่ outline ครับ outline เราตั้งเป็น0นะครับตัวนี้ outline เป็น0ครับแล้วเราก็เลือกสีครับว่าจะเอาสีแบ็กกราวด์เราเนี่ยเป็นสีอะไรนะครับก็คือเราตรงที่ฟิลตรงนี้ครับเรากดนะครับทีนี้ผมก็จะเลือกสีที่ผมชอบผมก็เลือกสีโอเคก็เลือกสีที่เราชอบครับตรงนี้ตรงฟิลนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปที่ตัวนี้นะครับวาดรูปสี่เหลี่ยมนะครับก็กดไปปั๊บเราก็วาดสี่เหลี่ยมไปแบบนี้เวลาวาดนะครับเราจิ้มเราต้องจิ้มในกรอบมันตรงนี้นะครับเพราะจิ้มนอกกรอบมันจะไม่ยอมใช่ไหมครับเราก็ได้ละนี่แบ็กกราวด์เราใช่ไหมครับพอเรากลับไปดูตรงนี้เห็นไหมเราก็ได้แบ็กกราวด์เราเหมือนกันละใช่ไหมครับเหมือนกันใช่ไหมตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมเราก็ขยับให้มันแบบโอเคแบ็กกราวด์มีไม่มีก็ได้นะครับไม่สำคัญนะลองวาดดูนะครับได้ไหมครับโอ้ไม่ได้ก็บอกได้นะครับโอเคโอเคได้แบ็กกราวด์มาเบื้องต้นนะครับได้แบ็กกราวด์เบื้องต้นแล้วได้เนาะใช่ไหมครับทีนี้พอได้แบ็กกราวด์มาใช่ไหมครับได้แบ็กกราวด์มาเสร็จปั๊บทีนี้เราทำอะไรต่อครับเราจะถ้าดูในตัวอย่างถ้าจำได้ใช่ไหมครับผมให้ดู reference อีกทีนึง reference ผมอยู่ตรงนี้เราต้องการแบบเป็นโขดหินแบบนี้ใช่ไหมครับโอเคทีนี้พอเราได้แบ็กกราวด์เราใช่ไหมครับได้แบ็กกราวด์เรา
สีไม่มายังไงนะครับอีกรอบแล้วกันผมทำไปอีกรอบแล้วกันนะครับอีกรอบนะโอเคตรงนี้นะอันดับแรกครับเอาไลน์นะครับเอาไลน์เราตั้งเป็น0ก่อนเอาไลน์เป็น0นะครับแล้วตรงฟิลตัวเนี้ยเราก็เลือกสีลองดูนะครับว่าเราเลือกสีตรงนี้ให้มันโชว์สีก่อนแล้วตรงนี้เราเลือกสี่เหลี่ยมนะครับเลือกสี่เหลี่ยมแล้วเวลาวาดนะครับเราต้องวาดข้างในมันก่อนนะเนี่ยวาดข้างในแบบนี้ครับอย่าไปวาดข้างนอกมันนะวาดข้างในแบบนี้วาดข้างในเนี่ยตอนแรกมันเหมือนจะไม่เต็มใช่ไหมพอวาดเสร็จปั๊บเราก็ขยับให้มันเต็มแบบนี้พอวาดเสร็จปุ๊บเราต้องมากดที่ว่างๆอีกครั้งหนึ่งครับเหมือนเราคอนเฟิร์มครับคือวาดเสร็จปุ๊บเรากดคอนเฟิร์มอีกทีหนึ่งเราก็ได้ละโอเคได้ BG แล้วครับโอเคนะครับimport ไฟล์ได้เลยครับ import ไฟล์ได้ครับไม่ซีเรียสbackground เนี่ยจะ import ไฟล์ได้ยังไงก็ได้ครับแต่เดี๋ยวที่เราจะซีเรียสก็คือโขดหินเพราะว่าโขดหินเราเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เราไว้เช็คว่าเกมโอเวอร์นะครับฉะนั้นตรงนี้ background ไม่ซีเรียสครับอาจารย์ท่านใดอยากจะ import ไฟล์ข้างนอกภาพมาได้หมดเลยนะครับแต่โขดหินนี่แหละเป็นไฮไลท์เราเพราะว่าเราไว้เช็คเกมโอเวอร์นะครับโอเคทีนี้ต่อไปครับตรงในช่องฟิลครับผมอยากให้เราตอนนี้เรากลับมาที่ตรงนี้ครับผู้กันกลับมาที่ผู้กันครับตัวนี้นะครับตัวเพนตัวนี้นะครับไอ้บลัชตัวเนี้ยเราเลือกขนาดแปลงได้ครับเอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมก็ใส่ไปเลยครับ100เพราะว่าถ้าเกิดขนาดมันเล็กเราเพนแล้วมันเหนื่อยใช่ไหมครับผมก็ใส่ไป100แล้วเลือกสีอีกรอบนึงครับให้สีมันต่างกับแบ็กกราวด์ครับเพราะเดี๋ยวเราจะเช็คสีถ้าใครเคยทำสแครชมาเนี่ยก็จะรู้ว่าเราต้องมีการเช็คด้วยว่าสีมันยังไงนะครับโอเคผมก็ขอเลือกสีนะครับผมก็สีอะไรดีนะเอาสีที่มันตัดกันนะครับตอนนี้มันจะได้สีนี้ใช่ไหมครับพอได้สีมาแล้วเราเลือกแปลงตั้งเป็น100เลือกสีใช่ไหมครับแล้วเราก็วาดโขดหินเลยครับวาดโขดหินไปครับประมาณนี้อย่างนี้ตึ๊บนี่ครับระบายให้เต็มโอเคเสร็จแล้วได้ไหมครับตอนนี้เห็นไหมฉากเราก็ได้แบบนี้แล้วใครเสร็จหน้าตามันจะแบบนี้ครับโอเคนะครับโอเคอาจารย์ไม่ต้องห่วงนะถ้าไม่ทันยังไงเดี๋ยวเรามีอะไรนะเรามีช่วงหลังให้ชมย้อนหลังได้นะครับชมย้อนหลังได้นะครับโอเคเพราะว่าค่อนข้างเยอะเนาะเดี๋ยวเราไม่ทันเนาะผมเริ่มเป็นห่วงแล้วเวลาเราเหลือน้อยแล้วโอเคงั้นผมก็ต้องขอเดินหน้านะครับใครไม่ทันต้องขอโทษจริงๆนะเพราะว่าเดี๋ยวเรามีหลายสเต็ปเนาะที่ต้องคุยกันโอเคอาจารย์ดูคอนเซ็ปต์ก่อนได้นะครับถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรโฟกัสดูที่ผมทำดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ลองไปทบทวนดูเพราะผมเข้าใจว่าถ้าอาจารย์มีจอเดียวเนี่ยมันยากเลยในการทำนะครับโอเคตอนนี้งั้นผมก็จะขอไปต่อนะถ้าท่านใดทันก็ถ้าไหวก็ทำด้วยกันนะครับถ้าใดไม่ไหวก็เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีวิดีโอย้อนหลังให้ดูนะครับโอเคสิ่งที่ทำต่อไปก็คือนะครับตอนนี้ผมได้แบ็กดรอปมา1อันแล้วผมจะคลิกขวาครับกดดูพลิเคทครับมีแบ็กดรอป1 2แบ็กดรอป2นี่ไม่ทำอะไรครับแบ็กดรอป2เนี่ยผมจะเขียน text เข้าไปครับฉะนั้นผมจะคลิกที่ text แล้วผมก็จะเลือกสีครับผมจะเลือกสีเหมือนเดิมครับสเต็ปเดิมเลยคลิก text เลือกสีนะครับแล้วก็เลือกฟอนต์ใช่ไหมครับฟอนต์ถ้าต้องการนะแล้วก็พิมพ์ครับคลิกเข้าไปช่องว่างๆครับพิมพ์คำว่าเกมโอเวอร์ถูกไหมเนี่ยโอเคตอนแรกมันเล็กใช่ไหมครับเราคลิกข้างนอกทีนึงครับขยายครับเสร็จมี2หน้าแล้วใช่ไหมตึ๊บใช่ไหมครับมี2หน้าโอเคทีนี้เวลามี2หน้าครับยังไงครับเวลาสแครชใช่ไหมครับเรากดธงสีเขียวมาเริ่มทำงานใช่ไหมถ้าตอนนี้เราเลือกหน้า2อยู่กดธงสีเขียวปั๊บมาถึงเกมโอเวอร์เลยถูกต้องไหมครับไม่ถูกต้องตอบเองครับก็คือว่ามันต้องยังไงกดธงสีเขียวปั๊บมันต้องเด้งหน้านี้ถูกไหมพอเราตายปั๊บมันต้องสวิตช์มาหน้านี้อัตโนมัติให้เราใช่ไหมครับทีนี้สมมุติเราอยู่หน้านี้ล่ะอยู่หน้าเกมโอเวอร์เราลองเขียนสคริปต์แรกของเราครับว่าให้กดธงสีเขียวแล้วมันมาที่หน้าแบ็กดรอป1โอเคไหมครับตอนนี้ผมจะค้างไว้ที่หน้านี้ก่อนกดที่หน้า2กดธงสีเขียวตอนนี้นะหน้าเกมโอเวอร์ใช่ไหมครับโอเคทีนี้เราจะลองครับไปที่โค้ดครับไปที่โค้ดครับ
ไปที่โค้ดครับผมจะลากนี่ครับไปที่อีเวนต์ครับผมจะลากตัวนี้มาใช่ไหมครับผมจะขยายใหญ่ให้เว้นธงสีเขียวคลิกเห็นไหมรูปเดียวกันเห็นปะก็คือเมื่อเราคลิกธงสีเขียวก็คือเมื่อเราสั่งให้โปรแกรมเริ่มทำงานเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเราไปที่ look ครับเราเลือก switch backdrop to เห็นไหมเรามี2อันเห็นปะ1กับ2พอดีผมไม่ตั้งชื่อไงเอาจริงๆเราควรตั้งชื่อใช่ไหมครับตรงเนี้ยมันตั้งชื่อได้นะเห็นปะตรงเนี้ย backdrop 1 2อันนี้ผมแบบไม่ตั้งชื่อนะพอเราเลือกอันเนี้ย switch backdrop to backdrop 1แปลว่าอะไรครับถ้าเรากดปุ่ม start อีกรอบนึงปั๊บเห็นไหมทุกครั้งที่กด start มันจะมา backdrop 1แต่ถ้าเราเลือกตรงนี้ backdrop 2กด start ปั๊บ backdrop 2เราไม่ต้องการถูกไหมเราต้องการ backdrop 1โอเคไหมครับสคริปต์แรกของเราผ่านไปได้ไหมครับโอเคได้นะบางท่านไม่ทันก็ย้อนหลังนะครับโอ้ต้องขอโทษนะเวลาเราน้อยเนาะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปต่อกันหนึ่งนะครับตอนนี้ทุกท่านถ้าดูย้อนหลังทำตามได้อยู่แล้วล่ะใช่ไหมครับต่อไปครับผมจะไปสร้างสปไลต์ขึ้นมาครับอันแรกครับชูสปไลต์ตัวนี้ผมกดตรงนี้นะครับช่องมันติดกันนะอย่าสับสนนะครับช่องขวาสุดคือ state ก็คือ backdrop เราใช่ไหมครับไอช่องที่เป็นรูปแมวเนี่ยก็คือเอาไว้ทำสปไลต์เรานะครับผมจะเลือกไอ้รูปแมวตัวนี้แล้วผมก็จะเลือกตัวนี้นะครับ paint แมวนะแล้วก็ paint ครับตอนนี้ได้สไปร์1ครับสไปร์1ตอนนี้เราว่างๆอยู่ครับผมจะตั้งชื่อมันก่อนครับตั้งชื่อว่าน้ำครับสไปร์1ใช่ไหมครับผมจะไว้ที่สไปร์แล้วก็รีเนมมาหน่อยครับใช่ไหมครับตั้งชื่อว่าน้ำผมทำน้ำนิดนึงนะใช่ไหมครับทำน้ำหน่อยนะครับโอเค water นะแล้วผมก็ไปที่costume เหมือนเดิมครับแล้วผมก็จะขอเปลี่ยนสีนิดนึงโอเคน้ำก็ต้องเป็นสีฟ้าถูกไหมโอเคประมาณนี้โอเคน้ำเป็นสีฟ้าครับแล้วผมก็จะวาดน้ำไปตรงนี้ประมาณนี้เห็นไหมครับตอนเราวาดตรงนี้ดูเหมือนว่าเราวาดถูกต้องแล้วใช่ไหมครับแต่ความจริงเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมครับเราขยับได้อยู่ดีใช่ไหมมันไม่สนใจนะเราวาดข้างล่างก็จริงนะครับแต่ว่าตอนอยู่เข้าไปในซีนเราครับเราสามารถขยับได้นะครับผมก็จะขยับน้ำมาประมาณนี้เพื่อความสวยงามแต่ว่าตอนนี้ดูเป็นไงครับน้ำเรามันสีมันเข้มมันบังเราใช่ไหมครับทีเนี้ยมันมีตัวหนึ่งครับเขาเรียกว่า ghost effect นะครับใน Scratch นะครับแล้วก็ไปที่โค้ดครับไปที่โค้ดนะครับผมก็จะเอาใหม่ครับผมก็จะไปที่เหมือนเดิมครับทุกอย่างเริ่มด้วยเว้นธงสีเขียวคลิกครับแล้วผมก็จะไปที่ go to เพราะว่าตอนนี้เราสั่งให้เพราะว่าสังเกตว่าตอนนี้ตำแหน่งของน้ำมันอยู่ที่ x เท่ากับ-8 y เท่ากับ-24แล้วใช่ไหมครับมันไม่ใช่ตำแหน่งที่เราไม่ใช่ตำแหน่ง00ละฉะนั้นเราอยากให้ทุกครั้งที่กดธงสีเขียวเนี่ยมันมาที่ x กับ y แบบนี้เสมอใช่ไหมครับเราก็จะไปที่ motion ครับแล้วก็ลาก go to มาใช่ไหมครับตัวเลขเนี่ยมันใส่เราอัตโนมัติเลยเราไม่ต้อง edit นะครับมันถูกอยู่แล้วไงใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราอยากให้น้ำมันสีจางนิดนึงครับเราก็ไปที่ghost effect นะครับเราก็จะไปที่set เลือกเป็น ghost อันล่างสุดเลยนะครับตั้งสักประมาณ25ครับมันก็คือทำ transparent นะครับฉะนั้นถ้าเรากด start อีกรอบหนึ่งเห็นไหมน้ำเราเป็นไงครับสีจางแล้วถ้าเราใส่ไปเลย100ซัดไปเต็มเหนียวเลย100เรียบร้อยหายเกลี้ยงครับเราก็เอาเท่าที่เราคิดว่ามันกำลังสวยครับโอเคเพื่อความสวยงามเราก็ต้องมีครับโอเคครับผมขอต่อนะครับขอต่อเดี๋ยวไม่เข้าเรื่องตีโกนเราเดี๋ยวหมดเวลาโอเคต่อไปครับผมไปที่สปไลต์ครับอีกรอบนึงครับไปที่สปไลต์อีกรอบนึงครับโอเคผมเลือกไปที่ชูสปไลต์ครับคราวนี้จะเป็นตัวละครแล้วครับผมเลือกไม้กวาดครับไอตัวบรูมตัวเนี้ยเลือกไม้กวาดเอาไม้กวาดมาตั้งตัวนี้ไม้กวาดเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นแท่นยิงของเราใช่ไหมครับอันเบลเลอร์เลยเราไปที่ตรงนี้ครับมันใหญ่มากเลยไปที่ไซส์ครับลองย่อครับไซส์ไปสัก30เอาไว้ตรงนี้30นะครับอาจารย์ยังทันอยู่นะอาจารย์ไม่ทันท่านไหนก็อาจจะต้องดูย้อนหลังกันเนาะใช่ไหมครับเลือกไม้กวาดครับไซส์สัก30ครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วตอนนี้ถ้าเรากด play ครับตอนนี้ไม้กวาดเราก็อยู่นิ่งๆไม่ทำอะไรใช่ไหมครับแต่โจทย์เราคือไม้กวาดเนี่ยมันต้องหันตามเมาส์เราได้ใช่ไหมครับฉะนั้นผมก็จะมาที่เหมือนเดิมครับทุกอย่างเริ่มต้นด้วยที่เว้นธงสีเขียวคลิก
ถ้าจำได้ก็คือมาที่ go to เลยครับเพราะเราต้องการให้ไม้กวาดเนี่ยอยู่ตำแหน่งนี้ทุกครั้งครับแล้วเราต้องการให้ไม้กวาดเนี่ยมันหมุนตามเมาส์เราครับผมก็ไปที่control นะครับใส่ forever เข้าไปนะครับแล้วก็ไปที่ motion ครับใส่ไปที่point toward นะครับmouse pointer เสร็จกดปุ๊บเป็นไงครับถ้าใครทำตามทันใช่ไหมครับตอนนี้สังเกตว่าไม้กวาดเราเนี่ยมันจะวิ่งตามเมาส์แล้วใช่ไหมครับพอเมาส์เราไปทางไหนเนี่ยไม้กวาดเราเนี่ยมันก็จะ point ไปที่ตำแหน่งของเมาส์เราตลอดเวลาใช่ไหมครับแล้วเราใส่ forever แปลว่าอะไรครับมันก็จะวนลูปไปเรื่อยใช่ไหมครับถ้าเราไม่มี forever แปลว่ามันก็จะตามเราแค่รอบเดียวโอเคไหมโอเคได้เนาะใช่ไหมครับโอเคนะครับคิดว่าดูย้อนหลังนะครับขอโทษทีนะครับช่วงนี้ผมต้องสปีดละดูย้อนหลังนะครับโอเคต่อไปครับผมจะไปที่ลูกกระสุนครับผมจะทำลูกกระสุนครับโอเคลูกกระสุนเนี่ยแล้วแต่ใจชอบเลยครับจะวาดเองก็ได้หรือจะเอารูปที่มีอยู่แล้วก็ได้นะครับทีนี้ผมขอไปที่ชูดสปรายแล้วกันนะครับชูดสปรายลูกกระสุนผมเป็นอะไรดีวะบาสเกตบอลแล้วกันไม่เอาเบสบอลดีกว่าจะได้ตัดกับสีเราได้ไหมโอเคสวยแล้วเนาะยังบอกสวยก็สวยโอเคลูกใหญ่เกินลูกใหญ่ไป 50% พอโอเค 50% ก็ได้สีมันดูยากไหมเนี่ยก็เปลี่ยนสีใหม่ดีกว่าสีอะไรดีส้มโอเคโอเคเป็นสีนี้ละโอเคทีนี้ลูกบอลเราเนี่ยแหละเริ่มเข้าไฮไลท์เราละลูกบอลเรากลายเป็นเบสบอลครับโอเคทีนี้เราจะทำลูกบอลให้ยิงกันดูครับก็คือเป้าหมายเราคือต้องการให้ไอ้เจ้าไม้กวาดเนี่ยมันยิงลูกบอลออกไปเมื่อเราคลิกที่เมาส์จะเขียนสคริปต์ยังไงครับโอเคสคริปต์ยังไงดีบางท่านบอกให้เปลี่ยนเป็นสีแดงผมก็ตามใจแล้วกันท่านจะได้สีแดงนี่หายไปจบ เว็บบอกไม่มีลายแล้วโอเคช่างมันเราไม่ได้สนใจเรื่องลายโอเคโอเคทีนี้เบสบอลครับทำยังไงให้ไม้กวาดยิงลูกสีแดงออกไปครับเบสบอลออกไปครับวิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะมาเขียนสคริปต์เพิ่มครับที่ตัวเบสบอลนะครับเราก็เหมือนเดิมครับไปที่ตัวนี้ใช่ไหมครับโอเคเว้นหัวเสียวคลิกใช่ไหมครับเราต้องการให้ลูกบอลเนี่ยมันยิงออกมาจากไม้กวาดเราฉะนั้นที่ต้องทำก็คือ go to ครับใส่ไปที่ broom ไม้กวาดเราฉะนั้นกดตรงนี้ปั๊บนี่มาที่ไม้กวาดแล้วเห็นไหมอย่าลืมนะครับเทคนิคก็คือทุกครั้งที่เราเขียนโค้ดครับต้องกด stop ก่อนนะ stop ก่อนเขียนโค้ดเสร็จก็กลับไปกดธงสีเขียวใหม่อีกรอบนึงโอเคไหมโอเคทำนี้นะครับลูกบอลนี้ก็ใหญ่จริงเลยสัก40พอโอเคถ้าเราทำแค่นี้แปลว่าอะไรครับทุกครั้งที่เรากดธงสีเขียวมันจะเห็นไหมครับมันอัตโนมัติเลยนะไม่ว่าเราจะลากไปที่ไหนก็ตามกดธงสีเขียวปั๊บวิ่งมาตรงนี้ตลอดเห็นป่ะครับถึงเราอยากให้มันยิงออกไปครับผมขอเขียนสคริปต์ต่อนะครับผมใส่ forever ครับผมใส่ if ครับเช็คว่าเมื่อไหร่ก็ตามเรากดเมาส์ครับก็คือwhen mouse down ใช่ไหมครับ forever ต้องใส่เขาว่าเราจะเช็คตลอดเวลาถูกไหมครับ if เมื่อไหร่ที่ mouse down คือเมื่อไหร่ที่เรากดเมาส์นะครับแล้วมันจะต้องทำตามคำสั่งอะไรข้างในบ้างนะครับ mouse down ปั๊บเราต้องการให้มันก็คือ point toward คือเราต้องการกำหนด direction มันก่อนที่จะให้วิ่งไปใช่ไหมครับเราต้องมี direction ก่อนใช่ไหมครับ direction นั้นก็คืออะไรครับเราต้อง point toward mouse ก็คือเราอยากให้มันยิงไปทิศทางเดียวกับ mouse แล้วเราก็ต้องการให้มันเคลื่อนที่ด้วยครับก็ใส่ move แบบนี้ครับทีนี้เรากดยิงดูครับเห็นไหมไปแล้วยังไม่เสร็จนะกดค้างนะครับลองกดค้างดูครับกดค้างปั๊บเห็นไหมกดค้างดูตอนนี้ถ้าเรากดค้างปั๊บลูกบอลเนี่ยมันจะวิ่งมาหาเมาส์พูดง่ายตอนนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดเมาส์ค้างลูกบอลเนี่ยมันจะวิ่งมาหาเมาส์เราตลอดเวลาจากโค้ดนี้โอเคแต่ตามหลักเนี่ยมันต้องยิงมาจากไม้กวาดเราถูกไหมโอเคฉะนั้นผมจะขอแก้โค้ดนิดนึงครับ
คือจริงๆแล้วผมอยากให้ดูเป็นสเต็ปนะครับถ้าท่านดูย้อนหลังเนี่ยก็คืออยากให้ท่านลองทำเป็นสเต็ปจะได้เข้าใจโค้ดมันลึกซึ้งใช่ไหมครับถ้าผมใส่ปาร์ททีเดียวหมดเนี่ยมันจะแบบว่าดูยากไงใช่ไหมครับโอเคอยากให้เข้าใจด้วยครับโอเคฉะนั้นจากโค้ดเนี้ยมันวิ่งละแต่ว่ามันวิ่งลูกเดียวทีนี้ทำยังไงให้มันวิ่งรัวๆเมาส์ดาวแปลว่าอะไรเมาส์ดาวก็คือมันจะเช็คว่า if เมาส์ดาวก็คือไอ้เมาส์เราเนี่ยตอนเรากดเมาส์ปั๊บตอนจังหวะที่เรากดจิ้มลงไปเขาเรียกว่าเมาส์ดาวใช่ไหมครับมันคืออีเวนท์ที่เราคลิกเมาส์พูดง่ายๆ if คลิกเมาส์ถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ if คลิกเมาส์ให้ทำอะไรโอเคครับขอบคุณครับคำถามส่งมาเลยครับเดี๋ยวผมจะดูเรื่อยๆนะโอเคแบบเนี้ยมันก็ได้แต่มันไม่ใช่สิ่งเราต้องการนะครับสิ่งเราต้องการก็คือเราต้องการให้ยิงรัวๆได้ใช่ไหมครับฉะนั้นคำสั่งที่มันทำให้เราได้ก็คือเขาเรียกคำสั่งนี้ครับโคลนจริงๆที่เราดูเนี้ยมันจะแอดวานซ์นิดนึงนะครับก็อาจจะต้องขอโทษอาจารย์ด้วยเพราะว่าพอดีเราสอนเรื่องยากไงเรื่องตีโกนมันเลยต้องไปทูที่มันแอดวานซ์แต่จริงๆแล้วถ้าเราสอนเกมง่ายๆเช่นเกมสอนแค่เกมแกน x y scratch ก็สอนได้นะแต่ผมว่าเวลาเราจะน้อยวันนี้จะทำไม่ทันพอดีเรื่องนี้ยากนิดนึงนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับแต่คิดว่าทุกท่านได้ทำทันนะครับเรื่องโคลนก็คือว่าถ้าเรามีลูกบอลอันเดียวเราจะโคลนลูกบอลเยอะๆทำยังไงก็คือใช้คำสั่งเรียกว่าโคลนนะครับโครงสร้างโคลนก็คือมีทั้งหมด3คำสั่งครับอันนี้ตัวที่1คือตัวที่สร้างตัวที่2ตัวที่3ก็คือตัวที่บอกว่าหลังจากสร้างแล้วเนี่ยให้ทำอะไรใช่ไหมครับก็คือ when start clone แล้วก็ delete clone ตัวนี้ไอตัวนี้คือตัวสร้างไอตัวนี้คือบอกว่าสร้างเสร็จทำอะไรฉะนั้นตัวที่สร้างครับผมจะมาใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้อันนี้ตัวนี้นะแล้วผมจะ move ออกไปตรงนี้พูดง่ายว่าคำสั่งเนี้ยคำสั่งตัวนี้ครับเอาไว้สร้างเบสบอลหลายๆลูกพูดง่ายเนี่ยคำสั่งโคลนเนี่ยก็คือเหมือนเราโคลนออกมา copy มาเยอะใช่ไหมครับคือความหมายของโคลนจากนั้นพอเราโคลนเสร็จให้มันทำอะไรเอามาใส่ตรงนี้โคลนเสร็จเราต้องการให้มัน move 10 สเต็ป move เสร็จทำอะไรครับเรา delete ไหมถ้าเราไม่ delete ก็ได้นะแต่ลูกบอลเราก็จะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับฉะนั้นเราก็ต้อง delete ด้วยทีนี้ทำอะไรต่อครับเวลาเรา move นี่เราอยากให้มัน move ก็คือเราอยากให้มันยิงไปเรื่อยๆให้มันยิงไปถึงสุดฉากเลยครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือใช้คำสั่งนี้ครับผมอาจจะไม่ได้มีเวลาอธิบายทุกคำสั่งละเอียดนะครับก็ต้องอาจจะต้องย้อนหลังกันนิดนึงนะครับแล้วเราอยากให้มัน move ไปเรื่อยครับเราต้องใช้คำสั่ง repeat until ก็คือให้วิ่งไปเรื่อยๆจนถึงไหนใช่ไหมครับ repeat until คือจริงๆเวลาเราสอนเด็กครับเราไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกอย่างพร้อมๆกันนะเราอยากให้เขาเห็น output เร็วที่สุดหรือจริงๆอาจารย์เนี่ยทำเกมเสร็จแล้วก็ได้นะไปให้เขาเล่นไม่ต้องให้เขาทำเองก็ได้นะครับเพื่อให้เขาเล่นแล้วเขาลองเปลี่ยนบางอย่างนะครับเพราะถ้าเราสอนหมดเนี่ยมันเยอะไปโอเคไหมครับแต่นี้เราอยากให้อาจารย์เข้าใจว่ามันมาได้ยังไงใช่ไหมครับทีนี้ต่อไปครับเราใช้คำสั่งนี้ครับ touching ก็คือเราต้องการให้ไอ้ลูกบอลเนี้ยมัน move ไปจนกว่ามันจะ touching edge ก็คือขอบจอของเราโอเคครับเรียกว่า edge นะครับโอเคอีกอย่างหนึ่งที่เราทำก็คือเราจะใช้คำสั่งนี้ครับ high กับ show ก็คือว่าตอนเริ่มเกมทีแรกเนี่ยเราจะให้มัน high ก่อนก็คือเราจะมองเห็นลูกบอลใช่ไหมครับตอนเรากดธงสีเขียวปุ๊บ high ซ่อนไว้ก่อนพอมันโคลนก็คือพอเรา copy มันเสร็จปั๊บเราค่อยให้มันโชว์ครับแบบนี้โอเคแบบนี้ครับกลับมาดูเอาพูดเลยอีกทีครับนี่ครับเห็นไหมยิงได้ละนี่ครับถ้าท่านใดทำตามก็จะยิงแบบนี้ได้ใช่ไหมครับรัวๆเลยด้วยคำสั่งนี้ครับเห็นไหมยิงรัวๆแต่รัวๆแบบนี้ก็ไม่ใช่ถูกว่าครับก็ไม่ใช่มันก็รัวเกินไปฉะนั้นผมขอเพิ่มคำสั่งนิดนึงครับผมจะใส่คำสั่ง wait เข้าไปครับให้มันมีดีเลย์นิดนึงครับผมหลังจากทุกครั้งที่มันโคลนผมจะ wait สัก 0.4 วิโอเคมาแล้วครับยิงได้ละเริ่มเป็นเกมเริ่มเห็นความสนุกแล้วถ้าเด็กๆทำพาร์ทนี้เขาก็จะแบบสนุกมากเลยครับอย่างนิดนึงผมเข้าใจครับแต่ว่าผมจะบอกว่าเกมเนี่ยมีเยอะมากเลยนะครับมีแต่ง่ายไปยากนะครับอันนี้ก็ถือว่ายากนิดนึงแต่ผมอยากให้เห็นแบบพอดีเราคุยเรื่องตีโกงไงมันก็เลยต้องไปคอนเทนต์ที่ยากแต่จะบอกว่าเกมเนี่ยมีตั้งแต่ง่ายๆ2 บรรทัดเสร็จก็ได้นะครับมันสนุกกว่านี้นะครับแต่ว่าพอดีอันนี้เราอยากให้แบบเห็นแบบ
ตัวที่มันเนื้อนิดนึงนะครับส่วนตัวง่ายๆเนี่ยผมเข้าใจว่าอาจารย์เนี่ยน่าจะหาได้นะครับใน YouTube ในอะไรนะครับมีเยอะครับโอเคนะครับถ้าไม่ทันนะครับรบกวนนะครับเดี๋ยวดูย้อนหลังกันนิดนึงนะครับโอเคจิบน้ำนิดนึงโอเคตอนนี้ถ้าเกิดใครทำทันถึงตอนนี้เราจะได้ลูกบอลที่ยิงได้ละประเด็นก็คือลูกบอลเราเนี่ยยิงเป็นเส้นตรงแต่เราต้องการเส้นโค้งอันนี้แหละมันเลยต้องโยงเข้าเรื่องเราให้ได้นะครับโอเคทีนี้ตอนนี้ลูกบอลเป็นเส้นตรงนะครับอยากยิงเป็นเส้นโค้งครับทำยังไงยิงเส้นโค้งทำยังไงทีนี้ผมจะทำ enemy แบบเร็วๆให้ดูนะครับตอนนี้ผมต้องขออนุญาตจริงๆเลยอาจจะต้องแบบเริ่มซิ่งแล้วนะครับทีนี้ผมจะไป enemy ครับเร็วนิดนึงนะครับเพื่อทุกท่านจะได้เห็นแบบจะได้ follow ทุกสเต็ปให้มันครบนะครับผมจะไปที่เดี๋ยวนะผมหาฉลามผมไปไหนเอ่ยเดี๋ยวนะฉลามอยู่ไหนเอ่ยติ๊กต็อกเลยโอ้ยอยู่ตรงนี้เจอละโอเคฉลามผมครับผมไว้ตรงนี้สต็อปก่อนโอเคเอาฉลามมาตั้งตัวเบลเลอร์เลยเดี๋ยวเราจะย่อด้วยโค้ดก็ได้นะครับทีนี้ผมขอไปแล้วนะโอเคครับอันนี้โค้ดอยู่ที่เราฉลามนะครับทุกท่านน่าจะต้องย้อนหลังแล้วล่ะเพราะว่าผมเริ่มไปเร็วแล้วแต่ว่าให้ผมทำให้เสร็จดีกว่าเนาะจะได้อย่างน้อยเราจะได้ไปดูย้อนหลังได้นะครับเว้นคลิกตอนนี้ฉลามมัน 100% ถูกป่ะครับตอนนี้ผมย่อด้วยโค้ดนะผมเปลี่ยนมั่งจะได้ไม่เบื่อใช่ไหมครับก็คือเห็นไหมเว้นคลิกปั๊บเห็นไหมย่อเหลือ 55% แล้วเห็นป่ะครับตัวเล็กลงใช่ไหมครับโอเคผมใช้คอนเซปต์เดิมครับก็คือใช้คอนเซปต์โคลนเหมือนเดิมครับฉะนั้นเวลาเราสตาร์ททีแรกเนี่ยผมจะขอไฮไว้ก่อนนะขอไฮไว้ก่อนครับไฮไว้ก่อนนะแล้วก็ผมอยากให้ฉลามในเวลามันฟลิปมันหมุนนะครับให้มันหมุนเฉพาะแกนแนวนอนแกนเดียวนะครับโอเคคำสั่งก็อาจจะอธิบายไม่ครบนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราน้อยเนาะโอเคอธิบายคร่าวๆเนาะฉะนั้นก็คือเวลาฟลิปเราต้องการให้มันฟลิปเฉพาะแนวนอนเท่านั้นเดี๋ยวนะคำสั่งก่อนโอเคตัวนี้ใช่ไหมครับก็คือมีแบบเวลามันหมุนนะครับจะให้มันหมุนแบบยังไงใช่ไหมครับผมเรียกแบบ left right นะครับแล้วก็เนื่องจากฉลามเราหันหน้าไปทางขวาใช่ไหมในสแครชเนี่ยทางขวาเรียกว่า90ทางซ้ายเรียกว่า-90ใช่ไหมครับฉะนั้นผมก็จะต้องย้ายมาที่ point direction ใส่เป็น-90ครับเลือกตัวนี้ก็ได้-90โอเคกด start ปั๊บฉลามผมก็หายไปไหนไม่รู้ไม่เป็นไร แล้วก็ต่อไปครับผมต้องการให้ฉลามเนี่ยทุกครั้งที่ก็คืออยู่ตำแหน่งแถวๆนี้x y เท่าไหร่ดีนะครับอันนี้ผมก็วัดมาแล้วประมาณx 250ใช่ไหมครับ y ก็ประมาณแถวๆนี้โอเคโอเคตอนนี้ฉลามมันหายอยู่นะตัวมันก็จะหายไปไม่เป็นไรเนาะใช่ไหมครับทีนี้คำสั่งที่เราใช้คือเราต้องการให้ฉลามเนี่ยมันสปอร์ก็คือให้มันเกิดมาเรื่อยๆใช่ไหมครับเราจะใช้คำสั่งโคลนเหมือนเดิมครับผมก็จะใส่ forever เข้าไปครับโอเคนะครับจริงๆแล้วถ้าผมสอนนักศึกษาในโรงเรียนเนี่ยสอนเด็กๆครับบทเรียนเนี้ยจะอยู่แบบต้องเรียนสแครปเป็น10 ครั้งแล้วถึงจะเจอแบบนี้นะครับฉะนั้นอยู่ๆเขาไม่เจอแบบนี้นะครับฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าอาจารย์ไปสอนเด็กแบบนี้นะครับอาจารย์ทำให้เด็กก่อนแล้วเด็กค่อยไปทำตามนะครับหรือทำเพิ่มหรืออาจารย์ทำแค่บางพาร์ทไปก่อนเด็กก็จะได้สนุกเพราะว่าถ้าเด็กทำตั้งแต่แรกเนี่ยบางทีมันจะเสียเวลาไปถ้าเวลาเราน้อยนะครับเข้าใจว่าบางทีเวลามันนิดเดียวนะครับโอเคต่อไปครับเราจะใช้ create myself เหมือนเดิมครับให้มัน copy เหมือนเดิมครับใช่ไหมเราจะสร้างฉลามมาเรื่อยใช่ไหมครับแล้วเราก็จะ wait นิดนึงครับผมจะไปที่ wait ครับก็คือเราไม่ต้องการให้ฉลามมันสปอนติดกันใช่ไหมครับเราก็จะใช้คำสั่ง wait ครับwait เอามาใส่แต่ถ้า wait 1 วิก็น่าเบื่อไปใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็จะ1 วิมา1 วิมาจับทางได้เราก็จะใช้คำสั่ง random ครับก็คือ pick random ก็แล้วแต่ครับเอาที่เหมาะสมครับผมก็ใส่มาสัก 3-6 วิแล้วกันก็ลองดูตัวไหนที่เหมาะสมนะครับถ้าทำแค่นี้ไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะเราสั่งโคลนอย่างเดียวแต่เราไม่สั่งว่าโคลนเสร็จให้ทำอะไรใช่ไหมครับคอนเซปต์เดิมครับลูปเดิมเลยพอเราจับทางได้เนี่ยก็ต้องมีตัวนี้ when start at the clone พอมันถูกโคลนขึ้นมาครับเราสั่งให้มันโชว์เลยครับโชว์เสร็จมันต้องวิ่งจากขวาไปซ้ายจอใช่ไหมครับเราก็สั่งนี่ครับ forever เลยครับ forever forever คือให้มันทำลูปไปเรื่อยเราต้องการให้มันวิ่งเร็วแค่ไหนล่ะครับเราก็ใส่ไป
เวลาวิ่งเนี่ยเราก็มีคำสั่งให้มันวิ่งก็คือนอกจาก move นะครับมีคำสั่งอันนึงก็คือคำสั่ง change x by ใช่ไหมครับถ้าค่าเป็นบวกวิ่งไปทางขวาถ้าค่าเป็นลบวิ่งไปทางซ้ายใช่ไหมครับในเคสนี้ต้องการวิ่งไปทางซ้ายใส่ลบครับโอเคมาแล้วครับฉลามเราค่อยๆมาแต่ตอนนี้ยิงปุ๊บไม่ตายยิงปุ๊บไม่ตายอึดไม่ตายไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเดี๋ยวโดนเราแน่ตอนนี้ยิงแล้วไม่ตายใช่ไหมครับไม่เกิดอะไรขึ้นแต่มาแล้ววิ่งมาแล้วนะถูกไหมครับเช่น x by ลบ1ใช่ไหมครับโอเคต่อไปครับเราจะมาเช็คว่าถ้าฉลามเนี่ยมันวิ่งมาโดนกระสุนเรามันต้องตายหรือถ้าฉลามวิ่งมาถุงสีเหลืองที่เราพอดไว้ตรงนี้ต้องเกมโอเวอร์ฉะนั้นผมก็ใน forever ครับผมจะใส่อีก2คำสั่งก็คือ if ผมใส่ if เข้าไปครับอันที่1 if แรกเนี่ยเอาไปเช็คว่าชนกับโขดหินหรือเปล่าใช่ไหมครับโขดหินเนี่ยเมื่อกี้เราทำสีเหลืองไว้ใช่ไหมครับเราก็ใช้คำสั่ง touching เอาไว้เช็คใช่ไหมครับtouching color ใส่เข้าไปอันนี้เทคนิคนะครับอย่าเลือกสีเองตรงนี้เพราะว่ามันอาจจะไม่ตรงกับสีโขดหินเราวิธีการก็คือให้เลือกตรงนี้ครับมันจะมีที่จุ่มสีอยู่ใช่ไหมครับด้านล่างตรงนี้นะครับที่จุ่มสีนะเลือกปั๊บมาจุ่มสีโขดหินเลยครับใช่ไหมเห็นไหมตรงเนี้ยเห็นไหมตรงเนี้ยพอเลือกเสร็จปุ๊บมันให้เราเลือกว่าจุ่มสีอะไรใช่ไหมครับเราเลือกโขดหินครับสีเหมือนกันเป๊ะเลยนะอย่าเลือกเองนะเลือกเองอาจจะไม่ตรงใช่ไหมครับเมื่อ touching color คือเมื่อ touching กับสีโขดหินก็คือโจทย์เราคืออะไรครับให้เปลี่ยน backdrop เป็นหน้า game over ครับเราก็เลือก switch backdrop to จำได้ไหม backdrop 1 หรือ 2 ครับ2ครับถูกต้องครับ backdrop 2 เสร็จปุ๊บทำไงครับจบเกม stop all ครับหยุด stop all ก็คือ event ครับauto ทีครับ control stop all พาร์ท 1อันนี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนลองดูครับฉลามวิ่งมาครับเรียบร้อยเกมโอเวอร์จบปิ๊งสวยหรูครับอันนี้ if อันที่1นะครับ if อันที่1ก็คือเอาไว้เช็คว่าเกมโอเวอร์นะครับ if อันที่2ครับ if อันที่2ก็คือเอาไว้เช็คว่าถ้าโดนกระสุนเราให้ทำอะไรเหมือนเดิมลูปเดิมครับสังเกตดูมันจะรีพีทครับแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น touching ชื่อลูกบอลเราก็คือ base ball เมื่อไหร่ก็ตามมัน touching base ball ครับให้มัน delete clone ก็คือให้มัน delete ไอตัวเนี้ยตอนนี้มันตัวโคลนถูกป่ะครับเราก็ต้องใช้คำสั่งว่า delete clone เรียบร้อยครับมาใส่แค่นี้เองยิงปั๊บเอ้ยไม่ใช่ผมโทษทีลากผิดเพลินไปหน่อย delete clone ผมไม่เคยเซฟเลยนะผมเซฟบ้างดีกว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องนะครับตัวอย่างที่ดีก็คือเซฟบ่อยๆครับหายแล้วหายเลยนะครับขอบอกผมเซฟดีกว่าเพราะว่าบางทีเราทำอะไรผิดนะครับทำลูปอะไรผิดเนี่ยมันแฮงได้นะครับโอเคเกือบไปแล้วเรียบร้อยเป็นไงครับ delete clone เรียบร้อยแจ่มครับได้ละยิงได้ใช่ไหมครับจากสูตรเราใช่ไหมครับโอเคฉลามมามี if 2 อันใช่ไหมครับ1ก็คือ touching color game over 2ก็คือถ้า touching ลูกบอลก็คือให้มัน delete ไปอันนี้ก็เป็นเกมสนุกๆง่ายๆหนึ่งแล้วครับง่ายๆแล้วแต่ทีนี้ผมพยายามโยงไปเรื่องตรีโกณมิติเราคืออะไรครับถ้าอาจารย์สามารถทำให้นักศึกษาหรือทำให้เด็กเนี่ยหรือพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเขียนโค้ดตรงนี้ให้น้องๆก็ได้ครับเขียนแค่นี้ก่อนแล้วเราก็ตั้งเงื่อนไขให้เขานะครับหรือถ้ามีเวลามากพอเนี่ยเราเขียนให้เขาก็ได้สมมุติถ้าแบบนี้ในความเป็นจริงเนี่ยมันง่ายมันเสร็จแล้วแต่ถ้าโจทย์แบบนี้ล่ะเอาใหม่ครับผมเพิ่มความยากครับเพิ่มโจทย์ครับผมจะหาอะไรที่เป็นแท่งๆสักอันนึงอันนี้แล้วกันตรงนี้ไว้ตรงนี้ปึ๊บเอาสักขยายไซส์หน่อยครับใส่ไปสักแบบนี้ถ้าโจทย์แบบนี้ล่ะมีนี่กั้นด้วยยิงไม่ได้แล้วเห็นป่ะเห็นไหม
ถ้ามีไอ้นี่กั้นทำไงไอ้ตัวกั้นเนี่ยเดี๋ยวเขียนสคริปต์นิดนึงครับตอนนี้ผมไปที่ตัวนี้นะผมไปที่วอลนะครับเพิ่มอันนี้เป็นฉากกั้นนะครับแล้วผมกลับไปที่ตัวเบสบอลผมอีกรอบนึงนะครับไปที่เบสบอลครับปกติเรามีโค้ดแค่ว่า move 10ใช่ไหมครับผมจะเพิ่มโค้ดกันนะครับให้เช็คว่าถ้ามันชนกับไอ้magic wall เราเนี่ยให้มัน delete ไปใช่ไหมครับทีนี้ผมก็เลยตั้งว่า if touching wall ใช่ไหมครับแล้วเราก็ให้มันdelete clone แบบนี้เอาใหม่อีกรอบหนึ่งเห็นไหมไม่ได้ละทีนี้ลองช่วยกันคิดครับถ้าโจทย์แบบนี้ทำยังไงดียิงตรงๆไม่ได้ละเห็นไหมยิงตรงๆไม่ได้ละตายทีนี้แหละเราจะมาเข้าเรื่องเราแล้วครับโอเคนะครับสิ่งที่เราต้องการนั่นคือเราต้องการยิงวิถีโค้งถ้าไปดูในสคริปต์เราที่เราทำก็คืออันนี้ครับตรงนี้เห็นไหมสคริปต์เราว่างี้ครับอันนี้สคริปต์อยู่ที่เบสบอลนะครับก็คือว่าตอนนี้มันจะ point toward mouse pointer ก็คือว่ามันจะ direction มันคือชี้ไปที่ตำแหน่งของเมาส์แล้วเราสั่งมัน move 10มันก็จะวิ่งหาตรงๆเลยใช่ไหมครับโอเคแต่ถ้าเราจะคำนวณเองล่ะเราต้องการปรับเองว่าเราต้องหาตำแหน่ง x y เองเพื่อที่เราจะยิงลูกบอลแล้วเพื่อที่เราจะปรับแกนได้เองเนี่ยเราทำยังไงเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูครับโอเคอันดับแรกสุดครับเราจะมาปรับสคริปต์นี้ครับเปลี่ยนนิดนึงครับผมจะมาที่ตัวแปรครับ variable ครับผมจะไปที่ make variable ครับแล้วผมจะสร้างตัวแปรขึ้นมา2ตัวครับกด make ตัวนี้ครับอันนี้ก็คือตัวแปรนะครับผมจะกด make variable ครับตั้งเป็น x ตัวหนึ่งนะครับ x ใหญ่ก็ได้นะครับนะครับ x ใหญ่นะครับสร้างตัวแปรมาตัวหนึ่งเลือกไปที่ for this sprite only 2อันนี้ต่างยังไงถ้า all sprite ก็หมายถึงว่าตัวแปรนี้เป็นตัวแปรแบบ global ก็คือว่าใช้ได้ทุกๆ sprite ถ้า for this sprite only ก็คือหมายถึงว่าตัวแปรนี้ใช้ได้เฉพาะ sprite นี้เท่านั้นครับผมตั้ง x ผมไม่อีกตัวหนึ่งเหมือนเดิมครับตั้งว่า y โอเคผมได้ตัวแปรขึ้นมา2ตัวแล้วตัวนี้ใช่ไหมครับ x y ถ้าผมไม่อยากให้โชว์ตอนนี้ตัวแปร x y เนี่ยมันจะมาโชว์อยู่ที่หน้าจอเราด้วยจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องโชว์ครับเราสามารถกดซ่อนได้ครับกดตัวนี้ hide ได้ไม่จำเป็นต้องโชว์นะครับใครอยากจะโชว์ก็ได้นะครับแต่เราไม่จำเป็นนะโอเคต่อไปนี้ครับสิ่งที่ผมทำก็คือตอนแรกครับเริ่มเกมครับ when click ปั๊บผมจะเซต x ไปที่1แล้วก็เซตy ไปที่1ด้วยครับทั้ง2ตัวเป็น1เลยนะโอเคแล้วครับผมจะเปลี่ยนครับจากเดิมเนี่ยผมจะ move 10 สเต็ปตลอดเลยเนี่ยผมไม่ต้องการแล้วครับผมจะเปลี่ยนครับเอา move 10ออกตัวนี้ครับเอา move 10ทิ้งนะแต่ผมจะให้ลูกบอลเนี่ยเคลื่อนที่ตามค่า x แล้วก็ y แทนครับฉะนั้นผมก็จะเปลี่ยนเป็น change x by ตรงนี้นะครับแล้วก็ change y by ตอนนี้เราอยากให้ x กับ y เนี่ยถ้าเราแบบนี้แปลว่ามัน change by 10ทั้งคู่เลยแต่ถ้าเราอยากให้มัน change by ตัวแปร x กับ y เราก็เอาไปที่ operator variable ครับแล้วก็ลาก x มาใส่ลาก y มาใส่แบบนี้โค้ดนี้ผมเอาไว้ที่เดิมกด play อีกรอบหนึ่งเห็นไหมถ้าแบบนี้ตอนนี้เราเปลี่ยนโค้ดใหม่ใช่ไหมครับก็คือเป็นว่าก็คือตอนนี้ลูกบอลเนี่ยมันจะวิ่งไปตาม x 1 y 1ฉะนั้นเราก็เดาได้ใช่ไหมครับเมื่อ x เพิ่ม1 change x by ก็คือแปลว่า x มันจะบวกเพิ่มทีละ1ใช่ไหมครับเพราะตอนนี้ตัวแปรมัน1 y ก็คือบวกทีละ1 x ก็คือขวา y ก็คือด้านบนฉะนั้นบวก1เท่ากันทุกครั้งมันก็จะเป็นแนวเฉียงไปแบบนี้ใช่ไหมครับโอเคทีนี้แบบนี้ยิงได้แบบตรงอันนี้แหละเป็นคำถามที่เราจะตั้งคำถามกันต่อก็คือว่าถ้า
เราอยากได้ยิงโค้งล่ะหรือก่อนที่ยิงโค้งครับผมจะหา x กับ y ได้ยังไงจากมุมของเพราะตอนนี้ถ้าเราใส่ x 1 y 1ใช่ไหมครับเราก็จะได้มุม x 1 y 1ตลอดมันจะไม่วิ่งไปตามองศาของไม้กวาดเราทีนี้ผมจะขอย้อนกลับไปที่รูปอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้นี่แหละประเด็นก็คือเราจะหา x กับ y จากองศาของไม้กวาดได้ไงครับอาจารย์ตอบไหมครับผมพูดมาเยอะแล้วเราจะหาองศาเพื่อหา x กับ y จากไม้กวาดได้ไงครับเราใช้อะไรดีครับอาจารย์ช่วยตอบในแชทหน่อยครับโอ้บางท่านมีตอบมาด้วยเยี่ยมครับกดไลค์ก่อนคือตอนนี้ถ้าผมอธิบายฟังนิดนึงนะครับเผื่อบางท่านเริ่มไม่ทันละคือตอนนี้เราได้ลูกบอลเราเนี่ยเป็นเส้นตรงตลอดเวลาใช่ไหมครับคือ x 1 y 1แต่ x กับ y เนี่ยมันควรจะแปรผันตามอะไรครับตามองศาของไม้กวาดเราคำถามก็คือเราจะหา x กับ y จากองศาของไม้กวาดเราได้ยังไงอันนี้เป็นคำถามที่เราควรตั้งคำถามขึ้นมาก่อนนะครับเพราะเราจะทำเกมได้นะครับโอเคลองดูซิมีท่านใดตอบได้ไหมครับโอเคมีท่านหนึ่งตอบว่าแทนใช่หรือเปล่า invert ตีโกนมาแล้วสุดยอดนะครับทีเนี้ยฉะนั้นโจทย์เราก็บอกอยู่แล้วเราไปเรื่องตีโกนนะครับฉะนั้นวันนี้แหละครับเราก็จะมาหาว่าเราจะหา x กับ y จากมุมของไม้กวาดได้ยังไงแต่เวลาเราสอนเด็กเราอย่าไปลงดีเทลนี้นะเราเน้นสนุกไว้ก่อนแต่เนี้ยเราคุยกันเองใช่ไหมครับเราคุยกันเองใช่ไหมครับเราลองเห็นเอาท์พุตให้เร็วที่สุดแล้วเราค่อยย้อนกลับไปหาทฤษฎีอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะเน้นสำหรับวันนี้เน้นเห็นเอาท์พุตก่อนไม่ว่าจะเป็นเกมง่ายๆก็ได้นะครับเกม x กับ y ง่ายๆก็ได้นะครับแล้วเราค่อยเห็นว่ามันทำมาได้ยังไงนะครับโยงหาทฤษฎีทีหลังนะครับท่านใดมีต่อไหมครับโอเคผมไม่เฉลยแล้วกันเนาะเพราะว่าอาจารย์เก่งกว่าผมแล้วนี่ผมทำให้ดูเลยดีกว่าผมไม่ใช่อาจารย์คณิตศาสตร์ด้วยนะครับเฉลยยากนะครับอย่าถามอะไรที่มันแอดวานซ์นะครับทีนี้โอเควิธีที่เราทำก็คือนะครับผมจะปรับใหม่ครับจากเดิมเนี่ย x 1 y 1ตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับย้ายครับผมเอา x กับ y ออกมาก่อน x กับ y เนี่ยมันควรจะมาจากองศาของลูกบอลเราใช่ไหมครับของลูกบอลที่เราถูกยิงไปใช่ไหมครับฉะนั้นผมใส่ตัวนี้เข้าไปครับครับ x กับ y นะครับใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับโอเค x กับ y หามาได้ยังไงครับslash เนี่ยมีฟังก์ชันคณิตศาสตร์ให้เราเพียบเลยนะครับถ้าบางท่านไม่เคยเข้าไปเล่นนะครับแนะนำครับให้ไปที่ operator ครับแล้วก็เนี่ยกดมาตรงนี้ครับเห็นไหมครับ abs off เห็นไหมครับเยอะเลยเห็นไหมครับเนี่ยเยอะเลยนะครับเนี่ยถ้าใครคิดว่าจะเอาไปสอนคณิตศาสตร์เนี่ยเหมาะเลยครับเนี่ยทรายก็มาใช่ไหมครับสิ่งที่เราต้องการได้คืออะไรครับสิ่งที่เราได้คืออะไรครับx กับ y ใช่ไหมครับเราต้องการหาsin of ถ้าอยากรู้มุมนะครับในนี้เรียกว่า direction ครับ direction อันนี้คือมุมนะครับเรียกว่า direction คือ direction เนี่ยมันก็จะเอาพุทนั่นคือเป็น direction ขององศาของตัวละครเราใช่ไหมครับเราหา sin of direction ใช่ไหมครับแล้วเราก็หาcos of direction แต่ถ้าทำแบบนี้ตัวเลขมันจะน้อยนิดมากเลยใช่ไหมครับเราต้องการให้ตัวเลขมันเยอะขึ้นครับฉะนั้นผมก็จะเอาคำสั่งนี้เข้าไปใส่ครับคูณใช่ไหมครับผมจะเอา sin นี้ยัดเข้ามาใส่นี้
แบบนี้ปึ๊บแล้วผมก็ใส่คูณสัก18เอามายัดใส่ใหม่อีกรอบวิธีการเดียวกันครับคูณสัก18ยัดใส่อีกรอบเอาใหม่ยิงอีกรอบหนึ่งครับเห็นไหมได้ละนะครับจากความรู้ไซน์ความรู้ตริโกณมิติเราเนี่ยเราสามารถหาคำนวณ x กับ y ได้ใช่ไหมครับแล้วก็มันจะแปรผันตาม x กับ y มุมมันก็จะได้แล้วตอนนี้ทำให้มันย้อยครับง่ายมากเลยนะครับสุดท้ายแล้วครับทำให้มันย้อยลงมาครับตอนนี้เรา change y by ตัวแปร y ใช่ไหมครับอยากจะให้มันย้อยลงมาฉะนั้นค่า y ต้องติดลบด้วยครับฉะนั้นผมก็ใส่คำสั่งไปนิดเดียวครับตั้งค่าตรงนี้ครับ change y by ลบ1แบบนี้นะครับลองดูพูดอีกรอบนะครับนี่มาแล้วเห็นไหมเนี่ยโอเคครับทีนี้เราก็มาจบนะครับอันนี้เป็นไอเดียนะอาจารย์ไม่ต้องเข้าใจไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับแต่ผมอยากเห็นไอเดียว่าจริงๆแล้วถ้าเรารีเสิร์ชมันพอเนี่ยหรือเราให้เวลากับมันนิดนึงเราก็สามารถออกแบบการเรียนรู้ให้มันสนุกมากขึ้นได้ใช่ไหมครับนะครับโอเคยิงโค้งได้แฮปปี้ครับโอเคอันนี้ผมก็สอนต่อไม่ไหวนะรบกวนอาจารย์สอนต่อเนาะก็คือว่าถ้าอาจารย์ทำเสร็จเนี่ยอาจารย์ก็จะมาอันนี้ต่อถูกป่ะครับอาจารย์ก็จะมาเข้าเรื่องถูกป่ะนี่เข้ามาเรื่องนี้ต่อใช่ไหมครับใช่ไหมก็คือเข้าข้ามฉากชิดฉากอาจารย์ก็อธิบายไปว่ามันจะได้ยังไงเมื่อกี้ไซน์มันหาได้ยังไงนะครับผมก็จะข้ามไปโอเคทีนี้เวลาน้อยแล้วทีนี้ผมพอมีอะไรติดนึงครับอาจารย์ผมอยากให้ลองเล่นเกมนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะเฉลยอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าเกมทายใจทีนี้ผมมันต้องขออาสาสมัครแล้วครับผมอยากขออาสาสมัครสัก1ท่านครับมาเล่นเกมกับผมหน่อยครับใครอยากสมัครมาเล่นเกมครับเดี๋ยวเราเล่นผ่านออนไลน์นี่แหละเดี๋ยวผมจะบอกวิธีเล่นให้นะครับเรียกว่าเกมทายใจอาจารย์ท่านใดมีท่านได้ทำด้วยเหรอแจกของรางวัลครับอาจารย์ครับแจกของรางวัลท่านหนึ่งนะครับนี่ทำทันอาจารย์อะไรนี่ครับมิชิโยะนะครับอ่านผิดดีใจมากเลยครับมีทำทัน1ท่านโอเคมีคนอาสา1คนครับมีคนอาสา1คนแล้วโอเคแจกของรางวัลครับมีคนอาสา1คนแจกของรางวัลครับโอเคโอเคครับคุณอัชรีนะครับเดี๋ยวเราเล่นเกมด้วยกันครับเดี๋ยวทุกท่านรบกวนดูนะครับทีนี้เกมทายใจเล่นยังไงครับเกมทายใจเล่นยังไงครับเดี๋ยวผมขอเปิดเกมผมแป๊บนึงนะเมื่อกี้ทำเสร็จแล้วผมขอเซฟทีนึงนะเซฟผมตั้งชื่อใหม่แล้วกันถ้าไม่อยากเซฟทับโอเคเกมทายใจผมครับผมโหลดก่อนนะครับเกมทายใจผมชื่อว่าเกมนี้โอเคปั๊บเกมทายใจครับมีคนอยากเล่น2ท่านโอเค2ท่านเดี๋ยวคุณเสมาเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอบหน้าโอเคเกมทายใจกติกาเราง่ายๆครับให้ครับเมื่อกี้คุณอัญชลีนะครับให้ลองคิดตัวเลขครับไม่ต้องบอกผมนะครับว่าตัวเลขคือตัวอะไรนะครับโอเคไหมให้คิดในใจ1 ถึง 25ห้ามโกงนะครับคิดในใจก่อนครับ1 25ไม่ต้องบอกผมนะเก็บไว้ในใจเลขอะไรก็ได้ครับ1 ถึง 25คิดเสร็จยังครับคิดเสร็จแชทมาครับใครคิดเสร็จแชทมานะครับมีคุณอัญชลีนะครับยังอยู่ใช่ไหมครับเสร็จแล้วแชทมาหน่อยครับว่าคิดเสร็จแล้วบางทีแชทอาจจะดีเลย์เนาะคิดแล้วค่ะโอเคคิดแล้วค่ะโอเคคิดแล้วนะครับ1 25นะครับไม่บอกผมนะไม่บอกผมนะครับโอเคทีนี้ผมอยากให้เลือกสีครับกลุ่มของตัวเลขที่คิดไว้ไม่ต้องบอกตัวเลขผมนะครับบอกแค่สีมาว่าเลขที่คิดไว้เนี่ยอยู่สีไหนครับมีสีเขียวสีฟ้าสีแดงสีชมพูสีเหลืองครับอยู่สีไหนครับเดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอคุณอัญชลีตอบก่อนนะครับ
อุ้ยเหลืออะไร20 นาทีนะครับผมไม่รู้ว่าได้ทุกคนปะนะ มีคนอยากเล่นหลายคนเนาะนะครับเดี๋ยวเกมเนี้ยผมจะให้คุณครูกลับไปทำเองสีฟ้าโอเคขอบคุณครับสีฟ้าครับทีนี้โอเคอันเนี้ยผมจะหลับตาจิ้มให้ครับผมหลับตานะเห็นไหมผมหลับตาอยู่อาจารย์นี่เห็นเนาะผมจะหลับตาแล้วผมก็จะหมุนเมาส์มั่วผมจะจิ้มโอเคต่อไปครับกล่องไหนครับที่มีเลขอยู่ครับกล่องหนึ่งคือกล่องซ้ายสุดใช่ไหมครับกล่อง2 3 4 5ถัดมากล่อง5คือกล่องขวาสุดนะครับกล่อง1 2 3 4 5กล่องที่มีเลข1กล่องที่มีเลข2กล่องที่มีเลข3กล่องที่มีเลข4หรือกล่องที่มีเลข5ก็ได้ครับเดี๋ยวรอครับมันดีเลย์ครับต้องรอนิดนึงครับดีเลย์ครับรอนิดนึงนะครับกล่องไหนดีครับเดี๋ยวรอครับรอสักครู่ครับดีเลย์นะครับสงสัยเล่นยากนิดหนึ่งเนาะพอดีจริงๆเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าไม่มีโควิดเนี่ยเราน่าจะจัดเจอกันกล่องที่2ครับโอเคครับกล่องที่2ผมกดให้นะครับเลขที่เลือกคือ7ถูกต้องไหมครับเดี๋ยวรอครับไม่รู้ถูกหรือเปล่าโอ้ยมีคนตอบ7เอาตอบมาได้ถูกหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอเจ้าตัวมานะครับต้องรอเจ้าตัวเจ้าตัวครับหลายท่านรู้มุกผมแล้วจบเลยแต่ผมบอกเลยว่าเด็กๆเนี่ยไม่ทันไม่รู้เรานะครับผมสอนมาหลายทีแล้วเวิร์กสนุกเกมนี้ครับปัญหาคือทำไงรู้ครับอาจารย์ตอบมาต่อโอเคถูกต้องครับขอบคุณมากครับเราออกไปทีครับเวิร์กรอดตัวครับรอดตัวเลข7ทีนี้อาจารย์พอทราบไหมทำไมได้เลข7ครับคุณครูทราบไหมครับทำไมเลข7จะถูกครับเล่นกี่รอบก็ถูกครับผมไม่ได้มีเมจิกอะไรพิเศษครับแต่มีวิธีคิดอยู่ถูกไหมทำไมมันถึงถูกครับมันถึงถูกเกมนี้ผมไม่มีเวลาทำให้ดูเนาะก็น่าจะแต่สนุกผมบอกเลยว่าเวิร์กนะครับทำมันสนุกโอเคไม่มีเวลาเล่นแล้วเนาะไม่ทันแล้วทำไมเลข7ถึงถูกทำไมเลข7ถึงถูกทำไมถึงถูกมีคนตอบถูกครับต่อรางวัลเลยครับของรางวัลยังมีอยู่ไหมชิ้นสุดท้ายแล้วโอเคคุณณภัทรใช่ไหมครับแม่ตอบถูกก่อนใช่ไหมครับเกมนี้ละวายใช่ไหมครับผมคิดว่าผมน่าเข้าใจถูกกันเนาะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสังเกตดูดีนะครับผมให้เราเลือกเลขไว้ใช่ไหมครับแล้วเราก็มีให้เลือกสีไปรอบนึงอันที่2เนี่ยหลอกๆนะไม่มีอะไรนะครับสับขาหลอกเฉยๆเราก็จริงๆผมไม่ทำให้เนียนกว่านี้ก็ได้นะแล้วเราก็มีชุดสุดท้ายใช่ไหมครับถ้าดูดีๆเนี่ยมันคือเรื่องนี้ครับใช่ไหมใช่ไหมจริงๆแล้วถ้าเราจะสอนเรื่องคอลัมน์เรื่องโลเรื่อง Excel ให้เด็กสอนวันนี้มันจะสนุกเยอะเลยเด็กก็จะแบบมันคืออะไรใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเราเมื่อกี้เราให้เลือกสีก่อนเพื่อเราอยากจะหาอะไรครับหาโรแล้วเราให้เลือกคอลัมน์คือหาคอลัมน์จริงๆแล้วมีทริคอีกเยอะเลยใช่ไหมครับทริคอันนี้อาจจะดูง่ายไปนิดนึงก็แล้วแต่อาจารย์ไปปรับปรุงใช้ก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วคือเราหาเซลล์พูดง่ายการที่รู้เซลล์ก็คือรู้อะไรครับถ้าเราจะรู้เซลล์ก็คือรู้โรคอลัมน์ใช่ไหมครับโอ้ครับเราจะหมดแล้วครับทีนี้ผมไม่แน่ใจว่าเหลือเวลาเผื่อคำถามป่ะนะผมก็จะรีบเอาที่ผมมีอยู่ให้จบก่อนนะโอเคทีนี้บางท่านแบบคืออยากรู้เรื่องแอดวานซ์บ้างเนี่ยครับก็ได้นะครับผมก็จัดมาให้เกม Minecraft เนี่ยในการทำวงกลมแบบนี้ไม่ง่ายเพราะเกม Minecraft เนี่ยปกติเราสร้างบล็อกมันจะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับแต่เวลาสี่เหลี่ยมทำเป็นวงกลมเนี่ยมันไม่ง่ายมันจะซับซ้อนแล้วนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราไปถึง Minecraft เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเวลาสร้างวงกลมเนี่ยมันจะยากขึ้นเพราะว่าเราต้องพลอตบล็อกที่เป็นสี่เหลี่ยมก่อน1รอบแบบนี้อันนี้ผมดูเร็วๆนะครับเป็นไอเดียเฉยๆนะอาจารย์ไม่ต้องซีเรียสเรื่องนี้นะเนี่ยเป็นแบบนี้เป็นบล็อกแบบนี้ก่อนใช่ไหมในบล็อกนี้ก่อนใช่ไหมครับขนาด10บล็อกแล้วก็ต่อไปทำไงครับจากบล็อก10บล็อกทำให้เป็นวงกลมมันต้องการสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันก่อนรอบหนึ่งใช่ไหมครับก็แบบนี้
สมมติสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด10 คูณ 10แต่เวลาทำเป็นวงกลมแบบนี้สมมติเราต้องการวงกลมรัศมีเท่านี้มันจะมีบล็อกที่อยู่ด้านนอกสุดที่ต้องถูกเตะทิ้งไปแล้วก็บล็อกที่อยู่ด้านในสุดต้องถูกเอาออกเราต้องการเฉพาะบล็อกที่มีอยู่ในรัศมีเราใช่ไหมครับอันนี้แหละต้องพึ่งคณิตศาสตร์แล้วคณิตศาสตร์ที่เราช่วยได้ก็คือเราต้องหาอะไรครับเราต้องใช้พีทาโกรัสแล้วเพราะเราต้องหาค่าเส้นตรงจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งใช่ไหมครับเพื่อเราจะมาเขียนโค้ดพอเขียนโค้ดเสร็จปั๊บเราก็จะตัดรอบนอกไปก่อน1ครั้งแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็ต่อไปเขียนโค้ดอีกรอบนึงจากพีทาโกรัสเหมือนเดิมใช่ไหมครับเขียนโค้ดซับซ้อนรอบนึงบล็อกเราก็จะกลายเป็นบล็อกกลวงแบบนี้ละนะครับอันนี้ก็จะให้เห็นว่ามันแบบว่ามันประยุกต์ได้หลายเกมครับ Minecraft ก็ได้นะครับในแชทต้องขอโทษนะเพราะว่าบางทีมันช้าไงมันดีเลย์ครับบางท่านแบบตอบมานานแล้วทำไมไม่ได้รางวัลนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเอาใหม่รอบหน้าครับโอเคทีนี้มาถึงพาร์ทสุดท้ายครับทีนี้ผมจะขอใช้เวลาอีก10 นาทีสุดท้ายนะครับรีวิวเครื่องมือที่ผมเคยใช้แล้วผมคิดว่าคุณครูหรือผู้ปกครองเนี่ยอาจจะนำไปใช้ในการสอนต่อไปนะครับถ้าใครชอบเรื่องเกมเรื่องโคดดิ้งอยากนำไปประยุกต์ต่อนะครับผมก็แนะนำนะครับเครื่องมือพวกนี้เป็นเครื่องมือที่แบบเราใช้ได้นะครับแล้วก็คิดว่าเหมาะกับการเรียนรู้ของเด็กๆนะครับหนึ่งก็คือ Code.org คิดว่านี้เบสิกสุดหลายๆท่านน่าจะทราบดีนะครับดีมากเลยแนะนำเขามีการแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะครับลองเข้าไปดูนะครับแล้วก็อย่างนี้ภาษาไทยก็มีนะครับภาษาอังกฤษก็มีนะครับแต่ได้ผมแนะนำนะครับการเขียนโค้ดเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากในการสอนภาษาอังกฤษแนะนำว่าให้พยายามให้ฝึกให้น้องๆนะครับใช้ภาษาอังกฤษไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นบล็อกเหมือนกันแล้วก็เป็นเกมที่มาสำเร็จรูปแล้วก็ได้ครับปกติที่ถ้าผมสอนนะครับผมก็จะเอาโค้ด org เนี่ยไปให้เด็กเรียนก่อนเพราะว่าทำให้เขารู้สึกคุ้นเคยกับบล็อกก่อนแล้วเขาค่อยไปเขียนอะไรที่มันยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้โค้ด org เนี่ยเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากครับสำหรับคุณครูผู้ปกครองนะครับโค้ด org เนี่ยมีแผนการสอนหมดแล้วเลยทำมาดีมากด้วยครับลองเข้าไปเช็คดูนะครับต่อไปครับ Scratch ที่เราเคยคุยนะครับมีตัวอย่างเยอะมากเลยนะครับเราเองก็สามารถจากคนดูก็สามารถเป็นครีเอเตอร์ได้นะครับก็คือเราสามารถเข้าไปเขียนโปรแกรมแล้วเราก็สามารถเข้าไปแชร์คนอื่นได้ด้วยนะครับมีตัวอย่างเยอะเลยครับตัวอย่างที่ผมดูเมื่อกี้ก็เราก็สามารถหาได้ใน Scratch นะครับอันนี้ครับแนะนำนะครับเวลาทำ Scratch อันนี้เป็นเด็กๆที่โรงเรียนผมนะครับก็คือว่าทำ Scratch นะครับแนะนำว่าให้ทำมีลุงมาด้วยก็คือทำให้เกมแบบว่าสามารถเล่นได้2คนเด็กจะชอบมากเลยครับเอาแบบเกมให้แบบเพราะคีย์บอร์ดเราเนี่ยมี2ฝั่งใช่ไหมครับซ้ายขวาครับแนะนำว่าให้แบบเกมเล่นได้2คนครับเด็กจะชอบมากนะครับฝึกได้หลายอย่างเลยออกแบบเกมได้นะครับนี่เด็กๆเราออกแบบเกมนะครับเขาก็แฮปปี้นะครับสามารถสร้างเกมเองอย่างที่ผมบอกครับเด็กก็จะครีเอทีฟได้ก็คือเรามีโจทย์ให้เขาแล้วเขาก็จะเริ่มคิดนอกกรอบเป็นพอนอกกรอบเป็นเขาก็จะขยายความรู้เข้าไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ต้องบังคับเขาเลยครับไมโครบิทนะครับถ้าใครชอบฮาร์ดแวร์นะครับก็เน้นไมโครบิทก็เป็นทูลที่สนุกนะครับเพราะสังเกตว่าเด็กเนี่ยเล่นแล้วก็จะสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ได้นี่ครับเขาก็จะแบบสนุกยังเหมือนเดิมครับทำเกมเล่นได้2คนนะครับเขาจะชอบมากเลยนะครับอันนี้ผมจำไม่ได้น่าจะเป็นเกมเป่ายิงฉุบอะไรเงี้ยครับลืมละนะครับถ้าเกิดนักศึกษาเด็กหรือเด็กเริ่มสนุกแล้วก็ทำเกมแบบเขียนโปรแกรมให้มาแบบว่าใส่ในรถแบบนี้แล้วก็ใช้ไมโครบิทนะครับใช้ Scratch พวกนี้แหละแล้วก็ให้มันคำนวณหาเส้นทางอันนี้ก็จะสนุกมากนะครับอันนี้ก็เป็นเด็กๆที่เรียนไปครับต่อไปครับ Code.game อันนี้จริงๆแล้วภาษาจีนเยอะนะครับในนี้ครับ Code.game แล้วก็ภาษาอังกฤษก็มีแต่ว่าเป็นทูลที่ดีมากนะครับเขาเองก็เคยมาจัดแข่งในบ้านเราบางท่านก็อาจจะเคยส่งบุตรหลานเข้าไปแข่งแล้วนะครับแล้วก็มีการแข่งแบบอินเตอร์ที่ประเทศจีนด้วยนะครับเป็นทูลที่ดีครับแนะนำครับอันนี้ก็คือเราได้มีโอกาสก็คือส่งเด็กๆที่เรียนกับเราเนี่ยไปร่วมแข่งด้วยนะครับแล้วก็ได้รางวัลมาด้วยนะครับเด็กๆอันนี้ก็จะเป็นเกมแบบ3มิตินะครับฉะนั้นถ้าเกิดอาจารย์สอนแบบ 2D ไปแล้วอยากจะไป 3D บ้างแบบนี้ก็แนะนำนะครับตัว Code.game นะครับเข้าไปดูได้นะครับเขาก็เป็นแมวคล้ายๆกันครับแต่เป็นแมวประเทศจีนครับข้างในครับก็สนุกอีกแบบนะครับเป็น3มิตินะครับตัวนี้เขียนบล็อกเช่นเดียวกันครับแบบนี้นะครับแต่ว่า Code.game เนี่ยข้อดีคือมันสามารถคล้ายๆ Minecraft ครับเขาสามารถสร้างบล็อกเองได้เขาก็จะมีจินตนาการที่มันมากขึ้นไปด้วย
เพิ่มขึ้นด้วยครับนอกจากการเขียนโค้ดแล้วก็จะได้เรื่องนี้ด้วยครับนะครับนี่เขาก็ดีไซน์ฉากเองได้ใส่บล็อกเองได้นี่ครับโรบล็อกเมื่อกี้มีท่านใดถามโรบล็อกผมภูมิใจเสนอมากเลยโรบล็อกเนี่ยถ้าท่านใดยังไม่รู้นะครับมีบุตรหลานอยู่เนี่ยแนะนำว่าท่านต้องเข้าไปเรียนรู้มันนะครับเพราะโรบล็อกเนี่ยทุกวันนี้เป็นโลกของเด็กเลยเด็กทุกวันนี้ถ้านั่งเงียบๆครับเข้าไปดูเนี่ยโรบล็อกแน่นอนครับผมขอบอกเลยเพราะว่าอะไรดูจากตัวเลขครับดูจากตัวเลขครับเป็นไงครับเด็กเนี่ยใช้เวลาในโรบล็อกเนี่ยมากที่สุดนะครับชนะขาดเลยแล้วขอบอกเลยครับว่าโรบล็อกเนี่ยตัวโรบล็อกเองเนี่ยครับทำเงินหลัก10,000 ล้านเหรียญไปแล้วนะครับยอดล่าสุดที่ผมจำไม่ผิดเนี่ย20,000 ล้านแล้วนะครับรายได้ที่เขาได้จากโรบล็อกได้มาจากไหนได้มาจากเด็กลูกค้าคือเด็กล้วนๆเลยครับฉะนั้นพวกเราหลายผู้ปกครองหลายท่านเจอแล้วเด็กๆมาขอเงินเติมเงินเนี่ยเข้าโรบล็อกทีนี้เนื่องจากเด็กเราเนี่ยไม่ต้องเป็นผู้รับอย่างเดียวครับทำอะไรครับสอนเขาทำเลยครับโรบล็อกเนี่ยเราสามารถไปขายไอเทมขายเกมได้ครับอันนี้ไม่อยากจะแชร์เลยครับแต่ผมก็แชร์แล้วล่ะสังเกตครับ150เนี่ยอันนี้เป็นเด็กผมนะเด็กผมมาซื้อของผมเพราะว่าผมไม่มีตังค์ไงก็เลยให้เด็กช่วยซื้อตอนนี้เห็นไหมเด็กมีเงินมากกว่าเราอีกนะเนี่ยเด็กมาก็คือเราสามารถทำเกมแล้วก็เด็กมาช่วยซื้อได้นะครับนี่ครับแล้วก็เด็กสามารถนะครับมันมีทูอยู่นะครับมันมีทูอันนี้คือหน้าตาของทูของโรบล็อกครับเข้าไปเขียนโปรแกรมได้นะครับสนุกเด็กชอบมากเลยครับเด็กชอบเล่นแล้วถ้าเขาทำเป็นเนี่ยเขาจะรู้สึก empower ครับก็คือสนุกมากขึ้นอันนี้ก็ตัวอย่างเกมที่เด็กๆทำครับอาทิตย์ก่อนเพิ่งมีเด็กแชทผมถามมาครับอันเนี้ยเวลาเขาทำเสร็จเขาอยากต่อยอดมากขึ้นอันนี้คือเขาไปทำเองนะครับเขาไปเขียนโค้ดเองนะแล้วเขาก็นี่ครับพิมพ์ข้อความมาถามผมแล้วผมก็ช่วยเขาแก้ปัญหาไปนะครับอันนี้ตัวอย่างครับเห็นไหมครับต่อไปเนี่ยเราไม่ต้องบังคับเด็กให้เรียนเลยเขาเรียนเองครับก็ Minecraft นะครับMinecraft ก็เป็นอีกทูลนึงนะครับก็ทำได้เยอะมากเลยนะครับแนะนำนะครับให้ลองดูนะครับเขียนโปรแกรมได้ครับเนี่ยแต่ทั้ง Roblox และ Minecraft เนี่ยแอดวานซ์นิดนึงนะครับถ้าผมแนะนำก็คือว่าให้เริ่มจากcode.org นะครับเริ่มจาก Scratch เริ่มจาก code.game ก่อนครับมันจะเป็นทูลที่แบบว่าค่อนข้างเฟรนลี่หน่อยครับแล้วเราค่อยไปยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอย่างที่บอกเด็กที่เรียนกับเรา2 ปีเนี่ยตอนนี้เขาก็เรียน Roblox เรียน Minecraft ไปแล้วนะครับแบบนี้ครับเนี่ยจากเดิมที่เขาแบบลากโค้ดตัวเนี้ยวันนี้เขาพิมพ์เองเป็นละพิมพ์เองเหมือนเด็กมหาลัยเลยครับเด็กโตเลยนี่ครับเนี่ยสามารถพิมพ์โค้ดเองได้ละนี่ครับพอเขารักเนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาทำของเขาเองเลยครับอัตโนมัติเลยครับเราไม่ต้องบังคับเลยครับทุกวันนี้เขาเขียนเองเป็นโดยที่แบบไม่ต้องสอนอะไรแล้วครับเนี่ยครับเริ่มคล่องแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับโอเคโรบล็อกนะครับถ้าแนะนำครับก็น่าจะแบบเด็กก็น่าจะสักป.6 อะไรเงี้ยคือขึ้นอยู่กับว่าเด็กเนี่ยถ้าเกิดเขาผ่านป.4 ก็เรียนได้นะครับแต่เขาอยากให้เขาผ่านพวกอะไรนะScratch ให้เขามั่นใจกับพวกลอจิกนิดนึงนะครับคำว่าชั้นไหนอาจจะไม่สำคัญเท่ากับว่าเขาเนี่ยมีความคุ้นเคยกับทูแค่ไหนคือจริงๆแล้วไม่อยากเอาชั้นเนี่ยมาบังคับว่าชั้นนี้ต้องทำอะไรได้หรือชั้นไหนไม่ได้ผมว่าสำหรับผมไม่ได้สำคัญเลยมากนะครับโอเคอันนี้ครับเป็นตัวอย่างนะครับถ้าเกิดใครเข้าลองลิงก์นะครับอันนี้ก็คือเป็นทูที่ชื่อว่า Unity นะครับก็เอาไว้ทำเกมครับอันนี้ก็คือถ้าผมเปิดให้ดูแป๊บด้วยความรวดเร็วนะครับถ้าจะสอนฟิสิกส์นะครับแนะนำ Unity ครับอันนี้เดี๋ยวอาจารย์ลองเข้าไปดูได้นะครับในนี้จะมีเรื่องแบบทูสำหรับสอนฟิสิกส์นะครับที่ค่อนข้างดีเลยครับก็คือเป็นเกมที่แบบเน้นไปสอนฟิสิกส์เลยนะครับถ้าลองเข้าไปเล่นดูได้นะครับอันนี้ผมลองกดลิงก์ตามนี้ครับคือในนี้มันจะมีเรื่องไอ้นี่ครับฟิสิกส์อยู่ครับเช่นเราเนี่ยจะ move ตัวละครเนี่ยครับอันนี้ก็คือฟิสิกส์ไอ้ทูตัวเนี้ย Unity นะครับจะทำเกมแบบสวยงามมากขึ้นแบบนี้ครับอันนี้คือฟิสิกส์เห็นไหมครับตัวละครเราก็คือฟิสิกส์อย่างเงี้ยครับคือฟิสิกส์เห็นไหมถ้าเกิดอันนี้ Unity คือสำหรับถ้าเกิดแนะนำว่าถ้าเกิดระดับมัธยมเนี่ยก็อาจจะไปถึงตรงนี้ได้นะครับแต่ถ้าประถมอาจจะยากนิดนึงนะครับก็ลองเข้าเว็บไซต์อันนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับลองเข้าไปดูได้นะครับแล้วก็ในนี้ครับก็จะมีเพราะในนี้มันจะมีการจำลองบทฟิสิกส์อยู่ใช่ไหมครับเช่นพวกในนี้ถ้าเราสังเกตดูนะครับพวกมวลพวกกราวิตี้พวกนี้เขาจะมีทูที่แบบเขาคำนวณให้เราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำพวก
หรือครูเองนะครับอยากจะทำเกมจำลองฟิสิกส์ให้นักเรียนเรียนอย่างเงี้ยก็แนะนำนะครับใช้ Unity นะครับเป็นทูลที่ดีมากครับ อันนี้ก็เป็นภาพนะครับว่าเด็กๆก็คือระดับมัธยมนะครับก็แนะนำว่าใช้ Unity เนี่ยไปสอนแล้วเขาก็แฮปปี้สนุกกันนะครับโอเคครับอันนี้ผมก็น่าจะมาถึงพาร์ทสุดท้ายแล้วครับขอดื่มน้ำสักนิดนึง จากที่ผมทำโรงเรียนโคดดิ้งนะครับไป2 ปีนะครับสิ่งที่เราได้เนี่ยผมอยากให้ตอนนี้พวกเราวางความรู้ไว้ก่อนเพราะความรู้นี่ผมมั่นใจว่าถ้าเด็กสนุกความรู้เดี๋ยวมันก็มา 100% แล้วมันจะจำนานจำไม่ลืมแล้วเวลาเขานึกถึงตรีโกณมิติเขาจะนึกถึงเกมปลาฉลามเมื่อกี้โอเคไหมครับแต่ถ้าถามพวกเราเนี่ยถ้าเราอย่างผมถามทีแรกเนี่ยถ้าถามตรีโกณมิตินึกถึงสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนึกถึงสูตรผมมองว่ามันก็ใช่แต่ผมว่าถ้าให้มันแบบเป็นภาพที่แบบน่าจำเนี่ยถ้าเขามองว่าตรีโกณมิติคือความสนุกเนี่ยคือตอนแรกที่ผมถามทุกท่านนะครับไม่มีใครบอกเลยว่าตรีโกณมิติคือความสนุกทุกท่านจะบอกว่าตรีโกณมิติก็คือยากใช่ไหมครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนอะไรที่มันแบบยากๆแบบนี้เป็นความสนุกเนี่ยมันจะไม่ใช่แล้วคือต่อไปตรีโกณมิติยังไงมันก็ยากอยู่ดีคือเราหนีความยากไม่ได้แต่เราทำให้เขารับรู้ได้ว่ามันมีความสนุกซ่อนอยู่ข้างในอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำกับลูกหลานของเราอยากทำกับนักเรียนของเรานะครับฉะนั้นรางวัลที่ผมได้เนี่ยก็คืออะไรครับคือที่เด็กได้เนี่ยหลังจากเขาเรียนโคดดิ้งมาไปนะครับความสนุกทุกครั้งที่เราสอนเนี่ยจะเจอแต่รอยยิ้มใช่ไหมครับเด็กก็จะไม่มานั่งบึ้งอาจจะบึ้งบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็จะยิ้มเพราะเขาก็จะได้เอาพุทธิสนุกนะครับอันนี้ก็คือเด็กๆในโรงเรียนเรานะครับพอเขาเขียนโค้ดได้ระยะหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปแข่งได้รางวัลนะครับอันนี้คือเด็กที่เขาไปร่วมแข่งนะครับก็ได้ผ่านเข้ารอบนะครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นเด็กเรานะครับทั้ง3คนก็ไปแข่งโค้ดเกมแล้วก็ได้รับรางวัลมาใช่ไหมครับแล้วก็นี่ครับน้องปีใหม่ก็ไปแข่งหุ่นยนต์นะครับก็ได้รางวัลที่1มาใช่ไหมครับเนี่ยเด็กเราก็ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับน้องเจเจนะครับปีที่แล้ว2 ปีซ้อนเลยนะครับก็ได้ไปแข่งที่เมืองจีนนะครับแล้วก็นะครับที่เดป้าจัดนะครับเด็กเราก็เข้าไปร่วมแข่งนะครับอันนี้ก็เข้ารอบมา3 คนสุดท้ายนะครับแล้วก็อันนี้คือน้องเจเจนะครับก็ได้ไปแข่งที่ประเทศจีนนะครับก็ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับอันนี้ก็เรียนกับเรามาพอเขารักเนี่ยวันนี้เขาก็ไปด้วยตัวเองแล้วนะครับซึ่งเราก็ไม่ต้องไปโค้ชชิ่งเขาต่อแล้วนะครับและนี่ก็เป็นรอยยิ้มจากผู้ปกครองนะครับที่เราได้จากเวลาลูกทำงานได้เด็กก็แฮปปี้ได้โชว์งานเราก็จะเห็นแต่คลาสรูมก็จะมีแต่รอยยิ้มนะครับแล้วมันก็จะเขาก็จะมีความมั่นใจที่เขาอยากจะไปต่อไปนะครับก็ต้องขอโทษนะครับเพราะเวลามันน้อยนิดนึงนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับถ้าเกิดอยากติดตามกันนะครับก็เข้าไปที่Facebook Fanpage นะครับลองพิมพ์คำว่าเกม DD นะครับก็จะเจอแฟนเพจนะครับถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ได้นะครับผมก็จะพยายามแชร์เทคนิคอะไรที่มันเกี่ยวข้องนะครับก็จะพยายามแชร์ลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับไปที่เว็บไซต์เราก็ได้นะครับก็ชื่อว่าเกม DD เช่นเดียวกันนะครับ .com นะครับหรือว่าท่านใดเผื่อจะคุยส่วนตัวกันนะครับก็อาจจะทักไลน์มาได้นะครับที่ไลน์นรพลนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอโทษนะครับเพราะว่าที่เวลาเราน้อยนิดนึงนะครับก็หวังว่านะครับมันน่าจะแบบมีประโยชน์นะครับกับทุกท่านนะครับแล้วก็ลึกๆนะครับผมก็หวังว่าเราจะได้ช่วยกันเปลี่ยนวิธีการสอนนะครับให้สนุกมากขึ้นนะครับถ้ามีคำถามอะไรช่วงนี้นะครับก็ช่วงท้ายสุดๆแล้วครับก็ลองถามได้ครับถ้าไหนตอบได้เดี๋ยวจะช่วยตอบนะครับมีท่านสุรัตน์นะครับถามว่าครูบทบาทยังไงสำคัญมากนะครับจริงๆแล้วที่เราคุยตั้งแต่แรกครับอันนี้ครูสำคัญสุดเลยเพราะว่าครูเนี่ยเป็นคนเลือกครับว่าจะสอนไงให้เด็กเหมือนเมื่อกี้ครับตรีโกณมิติเราเลือกได้ว่าเราจะเริ่มไงให้เด็กเราจะเริ่มด้วยสูตรหรือเราจะเริ่มด้วยเกมครูเนี่ยเป็นหน้าด่านแรกเลยครับว่าเราจะเลือกสื่อยังไงให้เด็กนะครับผมก็เลยฝากไว้ว่าจริงๆไม่ต้องเป็นเกมก็ได้นะครับเป็นอื่นก็ได้แต่ผมอยากฝากว่าเลือกสื่อที่เข้าหาเขาได้แล้วก็เลือกสื่อที่ทำให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาเรียนเนี่ยเอาพุทมันคืออะไรนะครับเพราะว่า engagement เด็กที่ต่ำเพราะว่าเขาไม่รู้เอาพุทคืออะไรถ้าเขารู้เอาพุทคืออะไรแล้วเอาพุทนั้นมีประโยชน์เขายังไงผมมั่นใจว่าเขาอยากจะเรียนมากขึ้นครับก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่สละเวลานะครับช่วงเช้านี้นะครับเข้ามานะครับแล้วก็
ถ้ามีคำถามอะไรนะครับถ้าไม่ถามในแชทนี้ก็เข้าไปที่แฟนเพจนะครับแล้วก็ทักมาคุยกันได้นะครับหรือว่าส่งไลน์มาคุยกันได้นะครับแล้วก็มีอะไรก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับเพราะว่าผมเองก็ยังศึกษาเรื่องนี้อยู่นะครับแล้วก็ลึกๆก็หวังว่าสิ่งที่เรียนไปเนี่ยช่วยพัฒนาให้นักเรียนบ้านเราเด็กๆบ้านเรานะครับชอบหรืออยากเรียนนะครับในวิชาที่ยากมากขึ้นนะครับผมก็ลองโอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่แชทมานะครับโอเคดาวน์โหลดสแครชออฟไลน์นะครับไปที่เว็บ Scratch เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้สักครู่นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับไปที่เว็บ Scratch เหมือนเดิมกลับไปที่เว็บ Scratch นะครับแล้วน่าอยู่ล่างสุดเลยครับล่างสุดนะครับตรงนี้ครับ Support แล้วก็ลงดาวน์โหลดนะครับเว็บ Scratch Support ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็คลิกไปนะครับนี่ครับก็จะเป็นหน้าดาวน์โหลดครับนี่ครับมันจะมีเวอร์ชันเก่าด้วยนะครับแต่ที่เวอร์ชันที่เราใช้อยู่เนี่ยก็ในเวอร์ชันปัจจุบันนะครับแต่ถ้าโหลดออฟไลน์นะครับรบกวนดูนิดนึงนะครับเพราะมันมี requirement ของเครื่องอยู่นะครับเช่นถ้าเป็น Windows เนี่ยต้องเป็น Windows 10 นะครับคิดว่าถ้า Windows 7 เนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับครับผมงั้นก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะครับก็น่าจะได้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับขอบคุณครับไม่ความรู้มากกว่า หรือว่าเรียนไม่เหมือนกันใช่ไหม ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันยังไงอีกช่วยบอกด้วย กันนึงจะเรียนด้วยกระดาษแต่อันนี้จะเรียนด้วยโทรทัศน์ Text here. One day in winter, I leaned on a gate next to a small. สอนสนุกแล้วก็เข้าใจง่ายคุณครูเขาให้ตอบคำถามแล้วก็เล่นเกมแต่บางครั้งก็จะได้พิมพ์ ได้คุยกับชาวต่างชาติค่ะ สนุกค่ะ ได้รู้คำศัพท์ที่มันแปลกใหม่ เพื่อเรามีเพื่อนต่างชาติ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สิ่งที่เขาได้เรียนผ่านการเรียนออนไลน์พอคอนเทนต์มันตรงเด็กเชื่อมโยงได้เด็กเขามีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วเขาได้ไป expose กับภาษาที่มันหลากหลายไปทั้งฟังพูดแล้วก็อ่านแล้วก็เขียนกับครูภาษาโดยตรงทำให้เด็กเขากล้าจะเห็นได้ว่าเด็กรุ่นที่แล้วมีความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษมากโดยที่จากตอนแรกเขาจะไม่ค่อยกล้าเราเห็นความเปลี่ยนแปลงในช่วงที่เขาเรียนตั้งแต่วันแรกแล้วก็วันสุดท้ายจนวันที่เขาออกไปเขาไม่อยากออกไปอยากเรียนค่ะสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือการพูดเด็กเขาจะกล้าพูดมากขึ้นการแสดงออกที่จะพูดมีความมั่นใจในการพูดภาษาถึงแม้จะผิดจะถูกก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคุณครูเขาก็ไม่ได้ว่าเขาจะชมก่อนเขาก็จะบอกคำตอบที่ถูกต้องสนุกได้เรียนรู้กับเด็กแล้วก็ได้รู้ว่าการเรียนเขาเนี่ยมันมีขั้นตอนเขาจะใช้เหมือนกับ PPT นะคะพรีเซนต์ก่อนแล้วให้เด็กทำแล้วก็จะมีแบบฝึกหัดซึ่งบางทีเราก็คิดว่าบางเนื้อหาเนี่ยทำไมมันสามารถเรียนได้ภายใน1 ชั่วโมงอะไรแบบนี้ซึ่งบางทีเราก็ไม่เคยเห็นการเรียนการสอนแบบนี้นะคะเราก็รู้ว่าเวลาการสอนอะไรแบบนี้มันย่อยได้ย่อยให้มันเล็กและเด็กสามารถบรรลุได้1 ชั่วโมงเด็กก็ค่อนข้างมั่นใจ1คือความมั่นใจ2พอผลคะแนนออกมาก็รู้สึกตกใจว่าคะแนนสูงค่อนข้างสูงสามารถเปรียบเทียบได้ว่าความมั่นใจเขาเนี่ยไม่ได้ผิดนะเขาก็สามารถทำได้จริงๆจากตอนแรกที่เขายังสเปซสปาค่ะก็คิดว่ามันมีส่วนช่วยในการที่จะยกระดับผลสำเร็จของนักเรียน
โดยเฉพาะ O-NET เพราะว่า Objective มันค่อนข้างชัดเจนตั้งแต่ตอนแรกว่าเพื่อที่จะยกคะแนน O-NET แล้วพอเข้าเรียนไปผล O-NET เขาก็ขึ้นนะคะใน40 ชั่วโมงก็เลยคิดว่ามันทำให้เด็กสามารถทำข้อสอบได้ดีขึ้นนะคะ